ถ้าไม่กินแกก็อด คือมันจะรออาหารที่หลวงพี่บิณฑบาตมาแต่หลวงพี่ยังให้เขาไม่ได้ เพราะว่าอาหารที่บิณฑบาตมาเนี่ยหลวงพี่ต้องพิจารณาก่อนคือพระต้องพิจารณาก่อนอย่างก็หลวงพี่ก็จะเดินตรงหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะได้แต่อะไรนะหมูปิ้งไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวมีแกงบ้างผสมเล็กน้อยถ้าบางทีโยมที่อยู่ร้านข้าวมันไก่ก็ตอนนี้จะขอนิมนต์หลวงพี่ทุกวันหลวงพี่ไม่เป็นไร นะแล้วก็จะมีโยมที่ร้านเลือดหมูก็อยากจะนิมนต์หลวงพี่ไม่ยึดติดเอางี้คือหลวงพี่ไม่ที่มาบิณฑบาตทุกวันเพราะว่าหลวงพี่จัดรายการถ้าวันไหนหลวงพี่จัดรายการเนี่ยตื่นเช้ามาหลวงพี่จะไม่บิณฑบาตเพราะว่าเคยแล้วมันกึ่งจะวูบเพราะว่ามันพักผ่อนน้อยเพราะอย่างเนี้ยหลวงพี่จัดรายการจะเลิกที่ 1ถูกไหมกว่าจะต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยกว่าจะเช็คนี่อย่างนี้หลวงพี่ทำเขาเรียกตัดไดคัตภาพค้างเอาไว้เนี่ยพอปิดรายการหลวงพี่ต้องมานั่งไดคัตภาพนี้ให้จบแล้วก็อีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นลายไทยมันจะต้องใช้เวลานานมากคือไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้แต่ว่าเราตั้งสัจจะว่าวันนี้ต้องจบ 3-4 รูปให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไปแล้วรูปนี้รูปที่ 3อีกแป๊บหนึ่งก็จบและต้องมีอีกรูปหนึ่งก็ต้องต่อหลวงพี่ไม่รู้หรอกว่าจะเสร็จสักตี 3มั้งก็อาจจะนอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะเดี๋ยวท่านตีระฆังไงก็ต้องทำวัดเช้าแล้วก็เนี่ยไปบิณฑบาตตรงนี้แหละมันจะวูบ ก็เลยตัดสินใจไม่บินถ้าวันไหนจัดรายการอีกวันหนึ่งจะไม่บิณฑบาตนะโยมเขาเริ่มรู้แล้วแต่หลวงพี่จะไม่ผูกขาดจะมีผูกขาดแค่เจ้าเดียวอันนี้โยมน้องเขาขอไว้ไอ้ร้านหมูปิ้งเจ้าสันนั่นแหละก็ออกมาทุกวันนั้นหลวงพี่คือถ้าหลวงพี่บิณฑบาตก็จะแค่นั้นแล้วกลับมาก็เต็มแล้วบาทเดียวพระฉันเนี่ยกระเพาะเดียวนั่นแหละ ส่วนที่เหลือหลวงพี่ก็จะมีพอดีมีลูกศิษย์วัดประมาณ 2-3 ท่านหลวงพี่ก็จะเอาไปไว้ที่กองกลางก็ถือว่าอาหารที่ใส่บาตรโยมก็ได้เลี้ยงอีกหลายๆชีวิตเนาะนี่แหละโมทนาสาธุแล้วก็ถ้าสมมุติอันไหนข้าวเกินหลวงพี่ก็จะโปรยให้กระรอกมั่งให้นกมันมั่งได้บุญเยอะเลยเห็นไหมอันนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนว่าบาดเจ็บอยู่ช่วงนี้มันเหมือนจะเป็นรองช้ำเพราะเดี๋ยวหลวงพี่รออีกถ้าวันพรุ่งนี้มันไม่บรรเทาลงคือหลวงพี่ก็ทายาแล้วพอดีโยมซื้อยาไว้แล้วให้ล็อตที่แล้วหลวงพี่เอามาทาก็ดีขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้ทาอีกก่อนนอนเดี๋ยวหลวงพี่ทาอีกแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยกดก็เรียนรู้มาบ้างของการกดจุดของพี่หมอตู่เนาะไคโรแพคติกสำหรับรองช้ำก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนแล้วก็วันนี้ขอโมทนาคุณโยมอีกหลายๆท่านที่ร่วมบุญมากับหลวงพี่คือตอนนี้ก็ปวดใจเล็กน้อยของวัดฝายหินเนี่ยเลขที่67เป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะกุฏิเนี่ยไม่มีปัญหาตอนนี้ที่มีปัญหาคือหลวงพี่เดินสำรวจแล้วหลวงพี่ก็สงสัยว่าห้องน้ำเนี่ยทำไมเขาไม่มาทำต่อปรากฏว่าหมดงบตายแล้ว แล้วสร้างแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงพี่จะถ่ายรูปแล้วโพสให้ดูเนี่ยสร้างทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวขอดูก่อนให้จบเป็นอย่างเพราะถ้าเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บหลวงพี่อาจจะขอหลายๆท่านร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วกันใช้เป็นเจ้าภาพร่วมไม่ผูกขาดนะเพราะเรื่องห้องน้ำนี่สำคัญ เพราะว่าห้องน้ำนี้ไว้สำหรับทั้งพระทั้งผู้ปฏิบัติธรรมทั้งในงานศาสนาพิธีห้องน้ำนี้ต้องใช้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆแหมพอบอกอะไรที่เป็นส่วนรวมเนาะ
ก็อันนี้บอกไว้ก่อนว่ายังแต่ว่าเดี๋ยวขอให้ช่างที่เขาจะทำเนี่ยเขามาตีราคาก่อนว่ามันเท่าไหร่เอาให้จบมันขึ้นโครงเอาไว้แล้วก็เป็นผนังเนี่ยคือเขาทำไว้4 ห้องหลวงพี่ก็เลยถามว่าแล้วข้างล่างล่ะข้างล่างไม่มีเหรอข้างล่างปรากฏเขาทุบไปแล้วโอ้ยตายแล้วการคำนวณแบบบ้านมากคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือหลวงพี่ก็อยากจะบอกเขาเนาะช่างอะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าเป็นในออฟฟิศที่กรุงเทพโดนไล่ออกแล้ว ห้ามเด็ดขาดคือมันต้องทำโครงให้จบก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยดูแนวท่อแล้วต้องวางมันได้มันข้างบน4 ห้องมันต้องได้ถึง8 ห้องข้างล่างเพราะว่ามันไม่เสียเปล่าการที่สร้างแค่4 ห้องแล้วข้างล่างไม่สร้างเสียพื้นที่ก็เลยเดี๋ยวหลวงพี่ต้องขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสว่าถ้าข้างบนเนี่ยเสร็จ4จะทำข้างล่างอีก4เพราะแนวข้างล่างจะถูกกว่าข้างบนพอข้างบนมันวางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นลายท่อมันแค่ต่อเขาเรียกว่าสุขภัณฑ์ตึงวางจบแล้ววางระดับน้ำเสร็จปุ๊บท่อไม่ต้องเจาะอะไรมากมันใช้ท่อเดียวกันจบได้8ไม่ใช่4นั่นแหละถึงได้บอกว่าอันนี้คือวิธีการวางแนวที่ผิดพลาดเดี๋ยวไปปรับได้เพราะเป็นแค่โครงอันนี้บอกไว้ก่อน ว่ามันมีแผนการรองรับตรงนี้อีกแล้วก็แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะไม่มีแล้วเพราะว่ามันมีอะไรที่ทำเสร็จไปบ้างพอสมควรเดี๋ยวไว้จะรายงานต่อเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเข้ามานั่นน่ะหลวงพี่พยายามจะอยู่ในกุฏิไม่ค่อยออกไปไหนไม่รับนิมนต์ตรงไหนมากมายถ้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสไม่สั่งหลวงพี่ฟังท่านลูกเดียว นะเต็มที่นะวันนี้เช่นเดิมได้รับคำชมจากหลายๆท่านว่าพอได้ลองฟังรายการแล้วมีสอนสมาธิด้วยเหรอตายแล้วสอนมาตั้งนานแล้วสอนเป็นปีแล้ว คือเราไม่ได้เก่งแต่ว่าอยากให้โยมนั้นได้หยุดพักเอาดวงจิตให้มันนิ่งให้ได้แล้วก็อยากให้คุณโยมเนี่ยอะไรที่มันวุ่นวายมาทั้งหมดทิ้งโดยคำสั่งพระที่ขอบิณฑบาตโยมหยุดคิดน้อยนิดนึง3 นาทีถ้าโยมหยุดคิดไม่ได้ในชาตินี้โอ้โหทำอะไรไม่ได้แล้วนะคิดจนบ้า นะเพราะฉะนั้นอยากให้หยุดคิดนิดนึงแล้วก็อะไรที่เป็นเรื่องอนาคตหยุดคิดนิดนึงให้อยู่ปัจจุบันแล้วก็ให้อยู่กับตัวเองแค่นั้นเดี๋ยววันนี้ก็เช่นกันวันนี้ก็ท่านใดถนัดกรรมฐานน้ำเย็นก็เตรียมน้ำเย็นเอาไว้เอาน้ำเย็นเอาความเย็นเป็นจุดศูนย์กลางส่วนท่านใดที่ไม่ถนัดเลยหรือว่าเขาเรียกว่าเบสิกยังไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้หลวงพี่ก็เขียนไว้แล้วเนาะลงไปใน Facebook ลองดูตรงนั้นก่อนให้ตามลมหายใจไม่ต้องบริกรรมถ้าจะเอาพุทโธเป็นอารมณ์พุทโธเป็นเครื่องอยู่ก็แล้วแต่ที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธที่เรียกว่าหลายๆท่านได้ฝึกกันมาแล้วแต่ของหลวงพี่ไม่ต้องหายใจเข้าเป็นอารมณ์หายใจออกเป็นอารมณ์แล้วก็ว่างใช้เป็นคำสั่งเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเวลาคุณโยมหายใจเข้าหรือหายใจออกเนี่ยเขาเรียกเวลาเราตัดให้ยินเฉพาะในแก้วหูตัดข้างนอกออกมันจะได้ยินดังฟื้นตามลมหายใจเลยนะจิตมันจะตามตรงนั้นแล้วก็พอเรานับแล้วก็แค่กั้นหายใจไว้4 วินาที1 2 3 4แล้วก็หายใจเข้าพอหายใจเข้าเนี่ยคราวนี้ตัวจิตที่มันคิดฟุ้งซ่านมันก็จะไปตามลมหายใจเพราะถ้าหยุดปุ๊บมันคิดอีกก็ต้องทำแบบนี้3-4 รอบแล้วจากนั้นคราวนี้ทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติคุณโยมก็หายใจตามปกติไม่ต้องมาฟืดยาวๆยกเว้นว่าเมื่อไหร่ที่นั่งปุ๊บแล้วมันฟุ้งพอมันฟุ้งเสร็จหายใจใหม่ให้มันตามลมหายใจคือเอาตัวจิตอยู่กับลมหายใจแล้วก็มาร์กเอาไว้ว่าตรงท้องน้อยนะโฟกัสไปตรงนั้นพอเราฝึกไปเรื่อยๆปุ๊บก็หลวงพี่วันนี้หลวงพี่เขียนลงไปว่าแก้วสารพัดนึกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกอะไรหลายๆอย่างก็คือเกิดจากสมาธิไม่ว่าจะเป็นในเรื่องฌานหรือว่าในเรื่องของญาณเพราะฉะนั้นในเรื่อง
คือยานเนี่ยเป็นเรื่องของการอย่างรู้ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงย้อนอดีตชาติก็สามารถทำได้ รวมไปถึงรับรู้ร่วมรู้เหตุการณ์หรือว่าภาวะจิตใจของบุคคลที่เราสนทนาก็สามารถใช้ยานตรงนั้นได้นี่คือกำลังของสมาธิเขาเรียกผลพลอยได้แต่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ให้ยึดติดให้ก้าวข้ามผ่านแค่ให้รู้ว่าอ๋อพอแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือฤทธิ์ของกำลังแห่งสมาธิผ่านไปต่อคือมันจะเป็นขั้นถ้าคุณโยไปหยุดแค่ชั้นที่เรารับรู้ไปติดความพิเศษหรือว่าวิเศษตรงเนี้ยคุณโยมก็จะอยู่แค่ตรงนั้นคุณโยมไม่ได้เลื่อนชั้นเพราะถ้าเลื่อนชั้นเนี่ยยิ่งคุณโยมไปได้ชั้นที่สูงสุดไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแค่ระลึกปุ๊บมันมาเลยแต่ถ้าคุณโยมยอมติดแค่ตรงนั้นคุณโยมก็จะได้แค่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นหลวงพี่ถึงได้บอกเวลาฝึกสมาธิให้ก้าวข้ามผ่านโอ้เจอลูกแก้วเจอเป็นดวงไฟสวยงามมากไม่เป็นไรค่อยๆให้มันดับลงให้มันเกิดความว่างใหม่แล้วคราวนี้มันจะเกิดเป็นกำลังบางอย่างเกิดขึ้นรับรู้ถึงบางอย่างเกิดขึ้นคราวนี้มันจะเกิดกึ่งอาการหลอนแต่จริงมันไม่ใช่หลอนมันมีเหมือนกับเสียงก็ต้องก้าวข้ามไปเขาเรียกก้าวข้ามไปให้ได้ผ่านไปให้ได้เพราะเสียงตรงนั้นเนี่ยใครได้ยินตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ว่าไม่ได้ยินก็ถือไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะนั่นคือเขาเรียกจิตไม่ได้หยุดแวะอันนี้ก็เลยต้องบอกไปก่อนเนาะเอาละก็เดี๋ยวเราจะมาทักทายกันก่อนแล้วจากนั้นกลับมาที่สมาทานศีลแล้วก็วาดด้วยข้อสมาธิส่วนวันพระนะเดี๋ยววันศุกร์หน้าหลวงพี่วันศุกร์หน้าเนี่ยขออภัยสัปดาห์หน้าอาจจะจัดแค่2 วันนะเพราะว่าวันที่25หลวงพี่ตรวจสุขภาพตรวจหนักแล้วหมอให้พักคือเจาะหลายอย่างเนอะเห็นไหมพอเริ่มนานวันเข้ามันมีบางอย่างที่หมอต้องขอตรวจก็คือสุขภาพไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพียงแต่ว่าหลวงพี่ก็อยากให้หมอตรวจให้จบนั่นแหละแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วก็เราจะได้รักษาวิธีของเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นหลวงพี่จะตรวจวันที่25ประมาณ23-24หลวงพี่ต้องหยุดทุกอย่างเพื่อรักษาเขาเรียกสมดุลในการนอนหลับให้ร่างกายมันฟื้นฟูนะครับพอ25ตรวจปุ๊บก็ค่อยมาว่ากันค่อยมาเฮลกันใหม่ นะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็31หลวงพี่มีประชุมกสทช.ก็เรียนไว้ตรงนี้เพราะว่าถ้า31มีประชุม30ไม่จัดนี่หลวงพี่จะบอกล่วงหน้าแบบนี้เอาละก็ในเรื่องของสมาธิเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องของความตายคืออย่างนี้มีคุณโยมถามมาในเรื่องของเอาง่ายๆว่าคุณโยมเขาไปต่างจังหวัดแล้วก็แม่บ้านที่บ้านน่ะเสียชีวิตแล้วคราวนี้ลูกสาวคุณโยมซึ่งเขาย้ายไปดูแลไร่สวนที่ต่างจังหวัดและคราวนี้ปรากฏว่าลูกสาวมาบอกว่าเนี่ยคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขามาหาแล้วก็เขาบอกให้กลับบ้านด่วนนะพอกลับไปถึงได้รู้ว่าเสียชีวิตคือเรื่องราวมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณโยมถามมาว่าแล้วอย่างเงี้ยเราจะนับวันตายอย่างไรเดี๋ยวก็มาค่อยมาว่ากันเรื่องตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องของการทำบุญในเรื่องของที่คุณโยมเขาจะให้นับเนี่ยแล้วก็เอาหมาแมวไปทำหมันเป็นยังไงบาปไหมเดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็เวลากรวดน้ำระลึกถึงผู้วายชนยังไม่จบเลยพระปิดจ็อบแล้วอย่างนี้จะทำไงต่อเดี๋ยวว่ากัน โอ้โหวันนี้มีหลายเรื่องครอบครัวก็มี นี่แหละนะเรื่องปฏิบัติธรรมก็มีวันนี้ไขข้อเรื่องกายแก้วยังเหมือนเดิม นะ
บางท่านเริ่มตาสว่าง บางท่านก็ยังมืดมนอยู่ ยังมีความเป็นอีโก้สูง เราต้องปล่อยเขาเอาให้เข็ด นะเอาละก็เดอะเฮียนคุณโยม อันนี้หลวงพี่เลียวอ๋อจริงดิในทิกตอกเหรอไม่หลวงพี่จะมาตรงเนี้ยเวลาโยมเขาจะมาเสร็จปุ๊บก็จะนั่งอัดคือถ้าเป็นพระที่ท่านเคร่งมากๆห้ามถ่ายรูปห้ามหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนไปบอกว่าเนี่ยบางทีเขาเอาไปขายเหมือนกับเอาไปติดเป็นเหมือนกับไปขายของขลังเดี๋ยวก่อนนะต้องทำความเข้าใจกับพระหลายๆรูป ถ้าไหนที่เอาไปขายของขลังถ้าเอาไปลงแบบเราไม่อนุญาตนี่เราฟ้องได้ไงท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ถึงได้บอกว่าบางอย่างอ้างไม่ขึ้นหลายๆครั้งที่หลวงพี่บอกว่าถ่ายทำวิดีโอเนี่ยของครูบาอาจารย์ในเรื่องของธรรมะเอาไว้สุดท้ายต้องมานั่งพอท่านมรณภาพลงนั่งขวักเนี่ยโยมวันนั้นถ่ายไหมเอาก็ท่านไม่ได้ให้ถ่ายไม่ใช่เหรอนั่นน่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ตลอดคือหลวงพี่เข้าใจแต่บางทีเขาเรียกอนุชนรุ่นหลังอยากจะฟังธรรมะจากท่านเนี่ยแล้วถ้าทำโฮโลแกรมได้ใช่ไหมท่านจะมานั่งอยู่ข้างๆได้เลยมันจะมีไงตอนนี้ ก็บอกเอาไว้ก่อนเนี่ยโยมก็มานั่งแล้วก็ถ่ายหลวงพี่ก็แล้วแต่ว่าอันไหนไม่สุภาพก็เอาออกหน่อยแล้วกันหมายถึงบางทีหลวงพี่ก็ซัดหนัก อันไหนที่ดูไม่เหมาะสมหลวงพี่ก็ไม่ต้องออกอันนี้ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่หลวงพี่มองว่ามันไม่เสียหายมันไม่ได้เราไม่ได้ไปกระทบใครเราก็จะเป็นการพิจารณาธรรมไปเรื่อยๆเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนเนาะคุณโยมฟัง 104.5 หรือยังอาจารย์ท่านอ่อนยังไง หลวงพี่กลัวท่านลืม เรื่องกระซิบ คุณโยมลายไทยกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะขอให้หลวงพี่สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวันนะเจ้าค่ะเจริญพรหลวงพี่พยายามให้เป็นเช่นนั้นก็วันนี้หลวงพี่พูดถึงความเป็นสิ่งพิเศษแล้วก็วิเศษเหมือนดั่งแก้วสารพัดนึงในเรื่องของการทำสมาธิบางครั้งอันนี้เราคุยกันเล่นๆเนาะฟังเป็นนิยายบางครั้งหลวงพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเลยถ้าเราลงเขาไปงวดเนี้ยแล้วก็มีจริงๆคือมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆแบบหมาเห่าแต่ไม่กัดไงหมาเห่าเข้าตำราโบราณหมาเห่าไม่กัดมันเห่า แล้วก็มันเห่าคือเวลาเราบิณฑบาตเนาะข้างๆเราจะตุงเพราะว่าจีวรมันคุมบาตรไอหมาตรงเซเว่นมันก็แปลกๆมันก็มองแล้วก็ลุกขึ้นมาเห่าแล้วก็ช่างใจอยู่เพราะหลวงพี่จะบอกหลวงพี่อ่านใจหมาได้ก็กระไรอยู่ แหมหลวงพี่รู้ใจหมาเหรอ ดีนะยังมีคำว่ารู้ถ้าหลวงพี่ใจหมานะยุ่งเลย ก็รู้หลวงพี่จะดูหางกับดูขนของมันถ้าขนมันพองเนี่ยน่ากลัวอันนี้หมายถึงว่ามันเหมือนกับมันเห็นเราเป็นศัตรูหรือว่าบางครั้งถ้ามันพองแล้วก็หางตกมันระแวงเราหลวงพี่ก็จะดูก่อนดูสัญญาณจะไม่ดูหน้ามันแต่จะดูขนแต่บางทีมันลุกเห่าเฉยๆเห่าแก้เซ็งอ่ะคือให้รู้ว่ากูใหญ่หลวงพี่ก็รู้แล้วกูเดิน รู้พอจะรู้อยู่พอรู้ใจหมานั่นแหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างไอตอนที่จะตกเนี่ยตกหน้ากุฏิอ่ะหลวงพี่ก็รู้นะว่ามันจะมีอะไรแน่ๆเลยที่ต้องไปทำวัดเย็นก็จริงๆตกตึงแต่ว่ายืนไงไม่ได้ตกลงไปพับเพียบนะแล้วก็วันนี้ตอนที่จะลุกตอนฉันหลวงพี่จะฉันพระทหารเช้าหน้ากุฏิเสมอเพราะว่าโยมจะถวายเนี่ยแล้วหลวงพี่จะมีอะไรแหละโต๊ะเล็กๆอ่ะคล้ายๆก็โต๊ะญี่ปุ่นนั่นแหละจะมีขั้นเอาไว้เพราะฉะนั้นโยมจะขึ้นไม่ได้เลยมันจะตัดตัวหลวงพี่ทันที
เพราะฉะนั้นก็เวลาถวายก็ถวายได้ข้างนอกจากข้างนอกหลวงพี่ก็ยกตั้งนั่นน่ะแล้วตอนที่จะลุกไงเราก็ต้องจับหัวเสาแล้วก็คือต้องดึงให้ตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้ก็เนาะใส่จีวรเงี้ยมันแปลกๆว่ามันต้องมีบางอย่างจริงๆพอโน้มมาปุ๊บพลาดมือมันหลุดฟุบหัวจะทิ่ม แต่ดีทรงตัวทันเนาะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างแหละโยมพี่สุวรรณยากราบนมัสการค่ะเจริญพรขอให้หายไวๆค่ะขอบพระคุณมากโยมพี่ไอ้รองช้ำเนี่ยมันหายกว่าจะหายประมาณสัก3-4 วันนั่นแหละแล้วอันเนี้ยมันเป็นปกติต่อมาโยมนัทสิทธิ์กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรโยมปาล์มนมัสการหลวงพี่เลี้ยวแล้วก็สวัสดีชาวเดอะเฮียนเจริญพรเนาะมาถึงป๋อมแปมนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรเนาะโยมป้าแก้วนมัสการค่ะนอนเร็วหลายคืนเลยค่ะ ดีแล้วป้าแก้วเมืองการฝนตกไหม เนาะโยมพี่นพกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรอันนี้คุณโยมจินนชากราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่แอบมีเหล่เสียงบนหลังคาด้วยนะเจ้าค่ะอ๋อทาเลพาลิวเจลแก้ช้ำได้เจ้าค่ะทาหลวงพี่ก็ทายังเปิดรายการยังทันเนาะมันปึ้ง บอกแล้วว่าตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยแล้วช่วงเนี้ยมัน4-5 ทุ่มแล้วจะบอกว่าหลังคาหลวงพี่ขยายเนี่ยด้วยความร้อนมันไม่ใช่ไงมันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นหลวงพี่ก็เลยปั้งหลวงพี่ก็เหล่ เหล่หลังคาหน่อยเนาะโยมเมธสิทธิ์กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรคุณโยมธัญรัตน์กราบนมัสการค่ะเจริญพรขจรศิลป์กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรโยมนัทนมัสการค่ะเจริญพรโยมน้องสาวินีนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรโยมพินพบอกว่าโยมรอร่วมบุญกับพระเดียวเจ้าค่ะเพราะผ่านการสแกนจากท่านแล้วที่ผ่านมาโอนทำบุญโดนหลอกเยอะแน่คือบางอย่างหลวงพี่ก็พยายามเตือนนะเนาะในเรื่องของการทำบุญคือจิตเราเป็นกุศลแต่ไอคนที่มันส่งมาให้เราเนี่ยมันอกุศล เนี่ยมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ของหลวงพี่เนี่ยอย่างเมื่อวานของหลวงปู่สมบูรณ์นะเนาะนั่นน่ะอันนั้นก็ต้องบอกว่าเราก็เข้าไปดูท่านแล้วนั่นน่ะก็ของจริงแล้วก็คุยกับโยมตรงนั้นแล้วก็บอกใช่ท่านอาพาธนั่นแหละแล้วก็จากนั้น ทำกันหรือยังเอ่ยของหลวงปู่สมบูรณ์กันตะวันโนวัดป่าสำราญนิวาสบางท่านส่งมาแล้วส่งสลิปมาให้หลวงพี่ด้วยอันเนี้ยให้หลวงปู่ท่านไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์สลิปหรอกคุณโยมเวลาคุณโยมจะส่งสลิปมาให้หลวงพี่เนี่ยไอ้บาร์โค้ดหรือว่าอะไรคุณโยมลบให้หมดนะหลวงพี่ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าแหมช่วงนี้เหล่าบรรดามิตรเขาจ้องกันเยอะหลายๆอย่างมิจฉาชีพ ไม่ใช่มิตรแท้เพื่อนเดินทาง นะเดี๋ยวเอาไว้ขอหลวงพี่ต้องสอบถามค่าดำเนินการก่อสร้างเขาก่อนเพราะว่าอย่างที่ว่าถ้าหลวงพี่ได้ข้อมูลไม่ครบหลวงพี่ไม่บอกบุญต้องรู้ก่อนเนาะโยมอาจารย์มิ้นกราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมจินชาหลวงพี่ขอยาและก็อุปกรณ์ทำแผลเท้าทั้งปวงจากหมอตอนไปตรวจร่างกายด้วยสิเจ้าคะจะได้ยาตรงแผลตรงอาการถ้ารองช้ำจริงอาจจะโดนฉีดแก้อักเสบคงต้องประคบเย็นงดเดินลดอาการด้วยเจ้าค่ะนู่นวันที่25หายแล้วล่ะ หายแล้วถ้าเป็นขนาดเนี้ยนั่นแหละโอ้แล้วฉีดยาด้วยหลวงพี่ไม่บอกหลวงพี่กลัวเข็ม เอาจริงๆเป็นโรคอะไรทั้งที่มันต้องโดนทุกครั้งนะ
อย่างไปตรวจร่างกายเนี่ยเขาต้องตรวจเลือดต้องโดนเข็มทุกครั้งคือเจาะเลือดเนี่ยถ้าถามว่ากลัวเข็มไหมในการเจาะเลือดหลวงพี่ไม่ได้กลัวหรอกนะแต่ไอ้ประเภทถ้าจะฉีดยาไอ้ไล่ลมเนี่ยขอร้องทั้งคุณพยาบาลแล้วก็คุณหมอส่วนใหญ่จะเป็นหมอไม่ค่อยฉีดหรอกพยาบาลจะฉีดน้องพยาบาลจ๋าหลวงพี่จะบอกว่าบางครั้งภูมิคุ้มกันในเรื่องความกลัวคนเราไม่เท่ากันเวลาโยมน้องทั้งหลายจะฉีดยาเขากรุณาไล่ลมให้จบไล่ลมในหลอดเพราะไม่งั้นเสร็จปุ๊บพอเวลาเอาสลิงใช่ไหมกับหัวเข็มจิ้มลงในขวดยาแล้วก็ดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะมีลมเขาต้องไล่ลมก่อนไม่ฉีดลมเข้าเส้นเวลาเขาไล่ลมทั้งหมอทั้งพยาบาลบางท่านก็ชูมาเล่นๆแล้วก็ไล่ลมให้คนไข้เห็นแล้วน้ำมันก็พุ่งปึ๊ดโอเคได้แล้วไม่มีลมถามใจไอ้คนมองหรืออย่างเสียวไหมเสียวหลวงพี่เสียวมากบอกโอ้โหแบบต้องทำใจถ้าจะให้ฉีดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นหลวงพี่บอกอย่าไล่ลมให้เห็นนะหันหลังก็ได้หรือถ้าเต็มที่มันเป็นวิสัยของท่านอยู่แล้วหลวงพี่ก็จะหันหลัง ไม่มองนะฉีดไปโอ้อย่าคือถ้าจิ้มเลยเนี่ยไม่กลัวแต่ถ้านี่นะ ไอ้อย่างนี้แหละที่พวกเขาฉีดวัคซีนเนี่ยเขากลัวกันก็ไปไล่ลมให้เขาเห็นนี่แหละมันเสียวเนาะ อันนี้เตือนยันบอร์ด ต่อมาคุณโยมอมรพันธ์นมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรโยมพี่อุทิศการนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกับพระคุณพระอาจารย์ที่พิจารณาธรรมข้างถนนให้ญาติโยมได้รับข้อธรรมทุกวันนะเจ้าค่ะเจริญพรมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านแล้วก็เอามาตีเป็นเขาเรียกจะเป็นบทความว่าแต่หลวงพี่จะเป็นใช้ภาษาง่ายๆหลวงพี่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันดูแล้วมันทางการเกินไปนะด่าก็ด่าเลย จิกนิดมันก็จิกนิดแต่เวลาหลวงพี่เขียนหลวงพี่จะกันตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีมันก็จะมีหลายๆอย่างเข้ามาความคิดเห็นคนเราไม่ตรงกันแต่หลวงพี่พิจารณาเนี่ยหลวงพี่พิจารณาในเรื่องที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้นอย่างนายจ้างลูกจ้างการเอารัดเอาเปรียบการเรียกว่าโกงงบอะไรพวกเนี้ยอย่างกฎหมายจราจรล่าสุดรู้แล้วใช่ไหมปรับหนักนะคนที่นั่งด้านหลังก็ต้องคาดเบลต์แล้วนะเพราะไม่งั้นเนี่ยโดนหนักเลยแต่กฎหมายเปลี่ยนองค์กรไม่เปลี่ยนนะสำหรับหลวงพี่สำหรับหลวงพี่นะควรจะปรับองค์กรก่อนเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ตั้งด่านประเทศอื่นไม่ซีเรียสเพราะเขามีคือมันต้องระวังเยอะทำมาเพื่อประชาชนโดยเฉพาะ อันนี้พระพูดเลยนะเพราะว่าคุณโยมมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าท่านบริสุทธิ์ใจหนึ่งในความบริสุทธิ์ใจที่ท่านตั้งด่านเนี่ยเขาต้องมีกล้องวงจรปิดในรถซึ่งจริงมันไม่จำเป็นเลยนะถ้าเราบริสุทธิ์ใจและมีศีลมีธรรมตรงนี้แหละมันจึงกลายเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ต้องดูให้ชัดเจนเดี๋ยวนะหลวงพี่ไม่ได้ว่าอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลวงพี่กำลังพูดภาพรวมที่มันแคลงใจคนทั่วไปแล้วมันมีมาตลอดสยามประเทศมีมาตั้งแต่โบราณแต่จะให้มันมีแบบนี้หรอไปยันชั่วลูกชั่วหลานหรอมันเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณโยมไม่รีบปรับกันนะตอนนี้นี่แหละมันทำกันได้แต่มันไม่ทำไงเพราะว่าถ้าทำแล้วประโยชน์หดหายเดี๋ยวก่อนนะหลวงพี่กำลังพูดถึงในเรื่องของการที่เรากินเล็กกินน้อยหรือเป็นประเภทช่อราชบังหลวงคุณโยมจำไว้ว่าคุณโยมเนี่ยเอาเงินมาโดยทุจริตมากน้อยแค่ไหนก็ตามกรรมเวลามันเอาคืนมันมาในเรื่องของสุขภาพคุณโยมจำไว้เลยคุณโยมเตรียมปัจจัยนั้นน่ะที่คุณโยมโกงมาเตรียมรักษาตัวเองเพราะโรงพยาบาลจะเอาคืนแทนเวลารักษามันรักษาเยอะนี่อันนี้หลวงพี่ก็เลยบอกเอาไว้ก่อนนั่นน่ะแล้วความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในครอบครัวเพราะอะไรก็เพราะสิ่งที่เวลาเราจะเอาเงินงบหรือว่าเงินอะไรก็ตามแบบ
ทุจริตเนี่ยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมต้องคิดแล้วคิดอีกถูกต้องกรรมก็เช่นกันกรรมมันเลยต้องคิดบ้างคิดแล้วคิดอีกแล้วก็คิดเป็นดอกเบี้ยว่ามึงเคยโกงอย่างนี้ใช่ไหมนี่นู่นนั่นกรรมมันจะทำอย่างนี้บ้างเพราะฉะนั้นมันจะวางไว้หลายชั้นตัวกรรมเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นโรคอย่างเดียวไม่ได้ต้องให้เกิดความวุ่นวายภายในใจภายในบ้านกรรมมันจะจัดการอย่างนี้ให้ทุกอย่างมีระยะเวลาแต่คุณโยมคิดว่ากรรมคือการที่จะต้องรับผลกรรมไอ้นู่นไอ้นี่ลำบากยากเย็นใช่ไหมหรือว่าต้องมีคนกระทบไม่มันมาทุกรูปแบบที่ทำให้ท่านน่ะค่อยๆหมดทีละนิดแล้วก็ใจของคุณโยมลำบากทีละนิดนี่แหละคือตัวกรรมเวลามันเล่นงานมันเล่นแบบท่านไม่รู้สึกตัวแต่หลายๆคนว่ากรรมไม่ตามทันสักทีคือที่เขาทำกับคุณโยมหนักๆเนี่ยนั่นน่ะคุณโยมแค้นถูกไหมใจเย็นๆหลวงพี่บอกเลยว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเพราะเวลาเขาเล่นเงียบๆไปเสร็จปุ๊บมันต้องก่อตัวอย่างเช่นมะเร็งถูกไหมเพราะฉะนั้นการจะก่อตัวของมะเร็งมีระยะเวลามีนี่แหละแล้วมันไม่ใช่เกิดแบบเขาบางทีเกิดคนรอบข้างหมายถึงว่าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นลูกมีเรื่องบ้างต้องใช้เงินแล้วก็ภรรยาบ้างนี่นู่นนั่นเห็นนะทั้งที่เขาสองคนเนี่ยไม่ได้ก่อปัญหาแต่ตัวท่านเป็นคนก่อปัญหาให้ระมัดระวังเรื่องของกรรมนี่แหละทุกอย่างมันมีเอฟเฟกต์มันมีสมดุลของมันทุกคนจะมีสมดุลของมันอยู่เนาะต่อมาคุณโยมราณีกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรป้าแก้วลมแรงมากฝนยังฝนน้อยค่ะรอฟังค่ะว่าพาหมาแมว โอ้โหลุ้นใช่ไหมเอาละมาเข้าสู่ในเรื่องราวตรงนี้ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเรามาสมาทานศีล 5ก่อนเดี๋ยวหลวงพี่นำเนาะแล้วคุณโยมก็ค่อยว่าข้อศีลตามเอาละเดี๋ยวที่กวดน้ำอยู่ให้ข้างใช่ไหมเอาใครที่หมาแมวตายอยู่เรื่อยๆเตรียมกรวดน้ำมาด้วย สรุปแล้วเอาอาหารแมวอาหารหมาไปถวายพระได้นะโยม นะแต่ไม่ต้องไปบอกท่านเคี้ยวให้อร่อยไม่ต้อง พร้อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้
ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาละจัดตัวเองให้เรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิกันใครที่นั่งไม่ได้ก็นอนสมาธิเพียงแต่ว่านอนแล้วต้องให้รับรู้จับลมหายใจให้ได้ไม่ใช่นอนแล้วหลับไปเลยถ้าหลับไปเลยอันนี้เขาเรียกว่าหลับเพราะคุณโยมยอมแพ้กับภวังค์เนาะหรือจะยืนอยู่ก็ไม่มีปัญหายืนเดินนั่งนอนได้หมดเลยนะยืนทำงานเนี่ยแล้วก็สามารถเข้าสมาธิได้นะแต่คุณโยมไม่จำเป็นจะต้องหลับตาเหมือนชาวบ้านเขาถ้ากำลังทำงานอยู่ถ้าเสร็จแล้วพร้อมกันแล้วท่านใดที่เพิ่งจะหัดเรียกว่านั่งสมาธิคุณโยมก็นั่งขัดสมาธิก็ได้หรือว่าขัดสมาธิก็ได้นะสมาธิเพชรคือสมาธิกับสมาธิมันเหมือนกันเนาะแต่นั่งขัดสมาธิเพชรก็ได้หรือจะนั่งธรรมดาพับเพียบก็ได้นั่นน่ะแต่ขอให้เราอยู่ในท่าที่สบายที่สุดส่วนมือวางยังไงก็ได้จะเอาซ้ายเอาขวาทับซ้ายเอาไว้ก็ได้แล้ววางไว้ที่หน้าตักหรือมือปกติเนี่ยก็วางไว้ตรงหน้าตักสบายๆก็ได้หรือจะกุมเอาไว้ตรงหน้าขาก็ได้ไม่มีปัญหาการหายใจเข้าออกตอนนี้ยังเป็นปกติอยู่แต่ถ้าหลวงพี่เริ่มบอกว่าเริ่มนั่งสมาธิคุณโยมสูดหายใจลึกๆฮึดเข้าไปเต็มปอดแล้วก็ไอ้จุดไหนที่มันเข้าไปลึกที่สุดคุณโยมนั่นคือจุดมาร์กเวลาเราทำสมาธินั่นคือจุดมาร์กแล้วเวลาผ่อนลมหายใจให้ผ่อนยาวที่สุดฮึดไล่ลมออกมาแล้วค้างไว้4 วิถึง5 วิแล้วจากนั้นก็สูดหายใจเข้าไปใหม่ตอนเนี้ยไอตัวสติหรือว่าตัวจิตที่มันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยมันจะตามลมหายใจแล้วเอาละและแน่นอนที่สุดอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณโยมคิดอยู่นะตอนนี้ให้ทิ้งไว้วางไว้เลยให้รู้จักวางอย่าแบกสำหรับเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้นวางไว้ก่อนอย่าไปคิดถึงถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเนาะค่อยๆหลับตาค่อยๆหลับตาเอาละค่อยๆเข้าสู่ในช่วงของการนั่งสมาธิบางท่านก็เข้ากรรมฐานได้เลยนะให้เข้าไปเผชิญกับความว่างหายใจได้เลยเนาะ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกเสร็จปุ๊บกั้นไว้4 วินาทีนับ1 2 3 4หายใจเข้าหายใจเข้ายาวๆนะสติมันจะตามไปไม่ว่าจะนั่งแบบไหนก็แล้วแต่นะคุณโยมอันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะไม่ว่าคุณโยมจะนั่งแบบไหนถนัดแบบไหนก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่หลวงพี่อยากให้ทำคือเราไม่ส่งจิตออกด้านนอกการส่งจิตออกด้านนอกคืออะไรนั่นคือมันไปเรื่อยๆไปรอบๆมีเสียงอะไรเข้ามาจิตมันก็ตามเสียงนั้นไม่เราเอาจิตเข้าข้างในเราส่งจิตเข้าข้างในให้รับรู้ว่าตรงไหนที่เรามาร์กจุดเอาไว้นะให้ดึงสติไปอยู่จุดนั้นให้ได้ดึงให้ได้คุณโยมแค่3 นาทีเท่านั้น3 นาทีเป็นตัววัดเขาเรียกว่าระเบียบวินัยของจิตนะพยายามไม่คิดเรื่องอื่นเลยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวฟ้องว่าคุณโยมนั้นมีสมาธิมากน้อยแค่ไหนนั่นคือต่อมน้ำลายต้องระมัดระวัง เพราะถ้าต่อมน้ำลายมันทำงานนั่นแสดงว่าคุณโยมไม่ได้มีสมาธิเพราะว่าถ้าคุณโยมมีสมาธิปุ๊บต่อมน้ำลายจะไม่ทำงานมันจะหยุดของมันไม่งั้นบางคนก็จะกลืนเอื้อก เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในสภาวะของการเข้าสมาธิคุณโยมไม่มีคำบริกรรมให้คำบริกรรมหายไป
ถ้ายังคงคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้สะกดคำว่าว่างเอาไว้ว่างเอาไว้เมื่อเรารับรู้แล้วว่ามันมีความว่างเกิดขึ้นตัดคำนี้ออกไปจากหัวให้มันว่างจริงๆให้มันอยู่ในห้วงของความมืดให้มันอยู่ในห้วงของสายลมที่มันเกิดขึ้นภายในเราสามารถกำหนดให้มองเห็นลมภายในจิตได้ท่านใดที่ผ่านตรงนั้นแล้วอุปจารสมาธิเนาะ เพราะตอนนี้เราเป็นสมาธิเบื้องต้นคือคณิกะสมาธิเราต้องอยู่ตรงนั้นให้ได้และเดี๋ยวขั้นต่อไปหลวงพี่เอาไว้สัปดาห์หน้าเนาะ หลวงพี่จะลองดูว่าให้คุณโยมนั้นได้สัมผัสบางอย่างในสมาธิก็ไม่รู้ว่าจะทำได้กันหมดหรือเปล่าแต่ว่าให้รับรู้เอาไว้ เราเผชิญกับความว่างแล้วเนาะเอาละในเมื่อมันว่างแล้วเราจะปล่อยให้จิตนั้นไม่ว่างลองดูวาดภาพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจิตลองวาดภาพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นในจิตองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตอนนี้ภาพที่ทุกท่านนั้นได้รับรู้เป็นแบบไหนนั่นคือเป็นแบบที่ท่านนั้นชอบใจแล้วก็ติดตาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในพระพักตร์แบบไหนก็ตามท่านเห็นไหมตอนนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยเป็นการยิ้มถ้าเห็นแล้วตอนนี้เห็นไหมองค์ท่านนั้นตอนนี้ผิวท่านเป็นสีอะไรลองดูเนาะบางคนก็เห็นเป็นสีอย่างอื่นนี่นู่นนั่นแต่จะบอกว่าสีท่านเนี่ยดูก่อนว่าเป็นผลึกแก้วไหมใสไหมนั่นแหละนี่แหละคือองค์พระสมณโคดมคราวนี้ก็เราก็กราบลาท่านก่อนกราบลาพระองค์ท่านถอนสมาธิกลับมาเข้าสู่ตัวเรายังคงดำเนินการหายใจเข้าหายใจออกสู่ความว่างเหมือนเดิมยังสู่ความว่างเหมือนเดิมเมื่อสู่ความว่างแล้วเราจะทำการถอนสมาธิอันนี้คือถอนจริงๆเนาะเอาล่ะดึงสภาวะกลับมาสู่ร่างกายของเราให้รับรู้ว่าเรานั่งแบบไหนเย็นร้อนอ่อนแข็งที่ก้นเราที่หลังเราจากนั้นค่อยๆดึงความรู้สึกขึ้นมาที่ท้องดูการหายใจของเราการพองยุบของท้องเมื่อรับรู้แล้วว่ามันหายใจเข้าออกแบบไหนพองยุบแบบไหนดึงความรู้สึกขึ้นมาถึงจมูกให้รับรู้ว่าลมหายใจมันเข้าออกช่องจมูกแบบไหนเอาละแล้วก็กลับเข้ามาดึงขึ้นมาที่ดวงตาของเราค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตาเอาละเรียบร้อยเนาะ วันนี้แปลกเนาะการดึงสมาธิการนั่งสมาธิที่หลวงพี่บอกเอาไว้ค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลย พร้อมหลวงพี่จะโมทนาบุญเนาะเอาในส่วนของที่กรวดน้ำเตรียมมา แต่ถ้าไม่มีเรากรวดแห้งก็คือน้อมจิตตามนั่นแหละยะถานั้นให้ผีเวลาให้ผีเนี่ยก็คือผู้วายชนรวมถึงสัมภเวสีที่อยู่รอบๆบ้านท่านด้วยเนาะรอบกุฏิหลวงพี่ก็เตรียมรับด้วยเด้อและทวยเทพเทวดาด้วยนะอย่าลืมท่านต้องให้ทั้งภูมิล่างและภูมิบนแล้วก็ในส่วนญาติก็ต่างหากถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรัสสิติสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปาทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะทาทุกขโรคพยาเวระโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาวิวินาสันตุจเตชาสาชายสิทิทานังลาพังสุทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจายสาวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภาวตุสาภะมังคารังรักขันตุสาภะเทวตาสาภะพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสาภะมังคารังรักขันตุสาภะเทวตาสาภะธรรมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสาภะมังคารังรักขันตุสาภะเทวตาสาภะสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตสาธุโมทนากับทุกท่านเด้อ เมื่อกี้หลวงพี่ชิมลางในเรื่องของมโนมิธิเล็กๆ ให้รับรู้ว่าเวลาเราเข้าไปสู่ในช่วงของอุปจารสมาธิแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะทำให้เราแปลสภาพจิตให้เป็นภาพได้ แค่ทดลองเพราะเดี๋ยวถ้าจริงๆมันต้องขึ้นกรรมฐานแล้วก็ต้องลากรรมฐานด้วยเอาล่ะมาเข้าสู่ณตรงนี้ที่คุณโยมถามเอาไว้เพราะว่าวันนี้มันมีประโยชน์ไงหลวงพี่ก็เลยนิดนึงป้าแก้วง่วงเลยใช่ไหม หลวงพี่เข้าเรื่องราวของป้าแก้วก่อนตามที่กระทู้ที่บอกเอาไว้นะเดี๋ยวอยู่นะคือมีท่านหนึ่งถามหลวงพี่มาหลวงพี่ก็ว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะออกสื่อ เอาซะหน่อยคือโยมเขาถามว่าถ้าเราเอาหมาแมวไปทำหมันอันเนี้ยมันจะเป็นกรรมไหม
หลวงพี่ก็จะบอกว่าอะไรก็ตามที่เราจงใจที่จะบิดไปจากธรรมชาติที่เป็นอยู่เนี่ยทุกอย่างย่อมเป็นกรรมไปหมดแม้แต่สัญญกรรมนะคุณโยมสัญญกรรมนี่ก็เป็นกรรมทำไมจึงเป็นกรรมงงไหมก็ตัวฉันน่ะสัญญกรรมเนี่ยตัวดีนั่นหมายถึงว่าทำให้คนเข้าใจผิดในรูปลักษณ์ที่มันบิดไปจากเดิมเพราะธรรมชาติก็คือนั่นน่ะแรกเริ่มที่เขาเห็นคุณโยมทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์เพราะธรรมชาติให้มาแบบนั้นสังเกตไหมดาราปัจจุบันเนี่ยหน้าบิดผิวไปหมดเลยไอ้ที่เข้าวงการมันไม่ใช่หน้านี้ถ้าเป็นหน้านี้หลวงพี่ก็ไม่เอาเข้าวงการแต่ที่มันเข้าวงการได้เพราะหน้าเดิมมันสมส่วนแต่พอไปฉีดโบท็อกไปร้อยไหมกันปุ๊บเรียบร้อยเลยฉีดฟิลเลอร์พังเลยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะกลายเป็นหน้าตลกหน้าแบบเต่งๆคือมันเหมือนจะบวมก็ไม่บวมนะอารมณ์นั้นเลยเพราะฉะนั้นมันเกิดเป็นการทำให้คนเข้าใจผิดเขาเรียกว่าเป็นการมุสาทางอ้อม นั่นแหละแล้วก็คือกรณีอย่างเช่นหลวงพี่ยกตัวอย่างผู้ชายไปทำหมันคุณโยมผู้ชายเนี่ยถ้าทำหมันจะบวชไม่ได้นะถือว่าผิดธรรมชาติท่านต้องไปแก้หมันให้เรียบร้อยก่อนซึ่งตรงนี้คุ้นไหมหลายๆท่านอาจไม่ทันได้ฟังเพราะท่านมรณภาพไปแล้วพระพี่ชายหลวงพี่เองพระอาจารย์ภัสกรท่านเคยเล่านะตรงเนี้ยว่ากว่าที่ข้าจะบวชได้เนี่ยมันลำบากเองรู้ไหมเนี่ยเพราะกรรมแท้ๆคือในสมัยที่ท่านเป็นคฤหัสถ์เนี่ยท่านจะอารมณ์เพย์บอยมากนะตอนนั้นท่านบอกว่าตอนที่เราเคยทำกรรมกับผู้หญิงว่ายังไงนั่นน่ะท่านก็เลยมองว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยงั้นกูทำหมันเลยดีกว่าท่านคิดของท่านแบบนั้นก็คือเป็นการเขาเรียกตัดเอาผูกใช้คำว่าผูกแล้วกันนั่นน่ะเป็นท่อของท่านเนี่ยผูกเอาไว้แล้วพอถึงเวลาที่จะบวชบอกแล้วการเวลามันจะฟอกจิตใจคนให้เปลี่ยนนะคือหลวงพี่กับท่านไม่ต่างกันเลยนะสมัยก่อนเพราะฉะนั้นพอถึงตรงเนี้ยเดี๋ยวหลวงพี่ไม่ได้ทำหมัน เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะผิดเพราะตอนที่พระอาจารย์ภัสกรบอกว่าอันนั้นคือเหมือนว่าตัดสินใจแน่วแน่ว่าข้าจะบวชตลอดชีวิตท่านต้องไปแก้หมันพอปรึกษาพระอุปชาแล้วเนี่ยท่านถามว่านี่ไปทำหมันมาเหรอไปแก้แม้กระทั่งศัลยกรรมก็ไม่ได้นะหลวงพี่ท่านไปเสริมซิลิโคนที่คางนะตรงนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นมีตรงเหนียงใช่ไหมท่านต้องเกือบจะได้ลอกออกแต่ว่าท้ายสุดก็ไม่ได้ลอกออก แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหาแต่หมันนี่ไม่ได้ต้องให้ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติท่านบอกตอนที่แก้หมันทรมานมากทรมานสุดๆนั่นน่ะเพราะฉะนั้นณตรงเนี้ยแม้ผู้ชายเองเนี่ยเวลาทำหมันยังห้ามบวชเพราะฉะนั้นการที่เอาสัตว์ไปทำหมันเนี่ยถามมันยังเต็มใจไหม แน่นอนที่สุดเราผู้เป็นเจ้าของก็กลัวอย่างโดยเฉพาะแมวนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะรถแรกแจกแถมนั่นแหละไม่ได้บ้านนี้ไปบ้านอื่นเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วหลวงพี่เนี่ยแมวบ้านฝายหินเนี่ยโอ้ยมันวิ่งบนหลังคาตู้เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปบ้านนี้ไปเยี่ยมเมียมันเกือบทุกหลังคาเรือนเลยไอ้ตัวผู้เนี่ย นี่คือแมวนั่นแหละโอ้แล้วมันก็ขยันท้องเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดปัญหาว่าทำหมันอันเนี้ยหลวงพี่ก็เลยบอกว่าห้ามกันไม่ได้แต่ถ้าถามว่ามันเป็นกรรมไหมใช่มันเป็นกรรมจริงๆนี่แหละยกเว้นว่าคุณโยมไม่รู้แล้วบังเอิญอีเมลของเรามันเดินบนหลังคาแล้วเขาจะมีหน่วยทำหมันฟรีก็จับทำหมันเลย
อันนั้นถือว่าฟลุกไปอันนั้นไม่เป็นไรนะทั้งหมาทั้งแมวอ่ะนั่นน่ะไม่ได้เลยนะนอกจากมันมีอย่างไอ้เจ้ามาม่าเนี่ยเป็นมะเร็งมาก่อนเพราะฉะนั้นตอนที่เขาเอาไปรักษาเนี่ยเขาก็เลยทำหมันให้มันเลยเพราะว่ามันกระทบถึงมดลูกมันอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นการรักษาแต่ถ้าจงใจอ่ะนี่นู่นเรียบร้อย เป็นเนาะก็มันหลวงพี่ถึงบอกมันบิดแล้วก็แหวกจากธรรมชาติมันบิดจากธรรมชาติไปนี่แหละเพราะฉะนั้นในเรื่องของศัลยกรรมก็เช่นกันนี่เห็นไหมมันทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันหมดเลยเนาะเก็ตเนาะเอาละป้าแก้วนอนได้แล้ว หลวงพี่เอาใจขนาดรัดคิวเลยนะอันนี้หลวงอาคะเพื่อนหนูไปปฏิบัติธรรมกลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมค่ะเขาแปลกๆไม่ค่อยพูดจากที่เคยพูดไม่ค่อยทำอะไรจากที่เคย alert มากเห็นว่าเอาแต่นั่งสมาธิเวลาคุยก็เหมือนคนเพี้ยนคุยแต่เรื่องธรรมคุยแต่เรื่องธรรมแล้วเพี้ยนเหรอ ซึ่งก็เข้าใจค่ะว่าธรรมะนั้นคุยได้แต่ไม่ใช่ทุกเวลาทั้งเรียนทั้งรายงานกลุ่มอ้างว่ามันคือกรรมที่ต้องทำแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่เกิดกรรมอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเพี้ยนนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคะอาการแบบนี้ถ้าอ้างทุกอย่างเป็นกรรมเนี่ยคือเข้าใจว่ากรรมะเนี่ยกรรมมันคือการกระทำแต่มันเป็นการกระทำที่อะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดกรรมนั่นแหละมันจึงเกิดได้กรรมไอ้ที่เป็นรายงานหรือว่าการเรียนนั้นน่ะเขาให้มาเพื่อการฝึกฝนมันคนละแบบเหมือนกับที่พระพุทธองค์ให้ไปนั่งสมาธิการนั่งสมาธิมันต้องอดทนใช่ไหมถ้าไม่ต้องการอดทนอันนั้นคือต้องทำกรรมนะต้องนั่งสมาธิโอ้โหกูปวดหลังก็ปวดหลังขาก็ปวดขาเป็นเหน็บด้วยยุงกัดก็ห้ามตบกรรมไหมกรรมแต่ทำไมต้องทำแล้วไม่โยมทำล่ะคิดกลับกันอันนี้เขาเรียกแบบฝึกตนเช่นกันพวกการบ้านพวกรายงานอะไรต่างๆที่อาจารย์ท่านให้เป็นการฝึกตนไม่ใช่ก่อให้เกิดกรรมเข้าใจเนาะนะแต่กรณีที่คุยแต่เรื่องธรรมะตลอดเวลาทุกสิ่งอันเนี้ยหลวงพี่เดี๋ยวนะฟังหูไว้หูนะโยมหลวงพี่ว่าโยมเขาเนี่ยกรรมฐานแตกหรือเป็นคนที่ชอบฝึกอะไรแปลกๆแล้วทำเองแบบไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำอะไรล่ะมันก็ไม่พ้นการเล่นพวกเล่นสมาธิเล่นกสิณแต่มันต้องมีคนคอยคุมคอยบอกก่อนว่าสภาวะแบบนี้มันควรจะเป็นแบบไหนอย่างเมื่อกี้ที่หลวงพี่บอกนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บเห็นไหมเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมลองเข้าเฝ้าลองกราบท่านก่อนภาพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มันปรากฏในตัวจิตของคุณโยมจะคือภาพที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่โยมแต่ละคนชอบถามว่าผิดไหมที่เดี๋ยวท่านกำลังเดินอยู่หรือว่าท่านประทับนั่งอยู่ไม่ผิดนะไม่ผิดคือเราสามารถเห็นได้ในสิ่งที่ดวงจิตของเราพร้อมที่จะเจอในทุกอากัปกิริยาของพระพุทธองค์แต่กรณีอย่างเนี้ย ที่หลวงพี่กำลังพูดถึงในเรื่องของกรรมฐานแตกหลวงพี่บอกอย่าเพิ่งลืมตานะอย่าเพิ่งลืมตาเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุว่าที่หลวงพี่เล่าให้ฟังนั่งทุกคนฝึกกรรมฐานก็หมดเลยแต่พอฝึกแล้วมันจะมีอยู่คนสองคนที่มันไม่ได้สมาธิไม่ได้กรรมฐานมันแบบยุกจิกออกนอกลูกนอกทางแล้วพยายามจะแย่เพื่อนบางทีเอาหน้าเนี่ยเขากำลังนั่งสมาธิอยู่ครูบาอาจารย์บอกให้ถอนสมาธิแล้วกูเอาหน้าเขาไปยื่นให้มันตกใจเล่นๆอย่าทำอย่างนั้นคุณโยมเพราะว่าถ้าเขาเงยถ้าคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วไม่ได้ผ่านการฝึกฝนอยู่ๆเขาลืมตาเขาตกใจไอ้ตัวจิตมันฮูบเลยนะตรงนี้แหละเวลาอยู่คนเดียวปุ๊บมันจะรู้สึกว่ามันเวิงแล้วก็เข้าใจใช่ไหมเวิงไหมมันวาบเข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มมีการพิจารณาและพูดคุยคนเดียว
ตัวจิตเริ่มเพี้ยนละและคราวนี้มันจะหลอกเราแล้วเอ้ยข้าได้ยานนี้ข้าคือเทพอันนี้แล้วมันหลอกทันทีเลยเพราะหลวงพี่เคยเจอเคสนี้มาแล้ว2-3เคสแล้วที่ตัวจิตไปหลอกแล้วถึงกับวิปลาสต้องส่งโรงพยาบาลเลยนะนั่นนะฮะกรณีอย่างเนี้ยขอดูอีกสักโยมลองดูสังเกตอาการเพื่อนก่อนนะว่าเขายังเกิดอาการแบบนี้ไหมถ้ายังเกิดอาการแบบนี้นี่ไปที่ศูนย์ปรุงลองปรึกษาหรือไม่ก็ลองปรึกษาคุณหมอแผนกประสาทวิทยานิดนึงว่าอากับกิริยาแบบนี้นี่เกิดจากอะไรเครียดหรือเปล่านะมันมีทำไมหลวงพี่ไม่ใช้มนตราคาถามาแก้คุณโยมเรื่องบางเรื่องต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันจะมาอาศัยในเรื่องของการนั่งสมาธิมันก็ได้แต่ให้เขาไปลองตรงนั้นก่อนในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยที่จะต้องมานั่งแก้โจทย์ตรงนี้กันว่าอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องทีหลังเนาะเพราะฉะนั้นหลวงพี่จะอ้างอิงเอาวิทยาศาสตร์ก่อนเพราะยุคนี้เป็นยุควิทยาศาสตร์นั่นเองท่านครับมีคนบอกว่าถ้าบวชตอนนี้ยังรับพรรษารับกฐินไม่ให้รับพรรษารับกฐินทันจริงหรือครับจริงเลยเข้าพรรษาแล้วถูกไหมมันจะมีพรรษาแรกกับพรรษาหลังพรรษาแรกก็คือวันเข้าพรรษาที่พระภิกษุปัจจุบันเนี่ยรับกันหมดแต่พรรษาหลังเนี่ยนับแต่นี้ไป1 เดือนนั่นคือ15 ค่ำน่าจะเป็นวันที่31มั้งนี่คือพรรษาหลังถ้าบวชปุ๊บก็สามารถไปรับกฐินก็คือออกพรรษาเองได้ก็คือวันที่วันลอยกระทงคือเพ็ญเดือน15 ค่ำเดือน12อันนั้นคือวันขึ้นวันออกพรรษาหลังนี่แหละถ้าวัดท่านรับกฐินวันนั้นก็ถือว่าได้อานิสงส์พอดีออกพรรษาปุ๊บได้อานิสงส์เลยจบมีจ้ะไม่รู้เหรอคุณโยมรู้ไหมว่าจีวรเนี่ยสมัยก่อนยังเป็นลายมีลวดลายเป็นคล้ายๆลายผ้าถุงที่คุณโยมใส่หลวงพี่ไม่ได้พูดเล่นนะเป็นเรื่องจริงเพิ่งจะมาให้เป็นสีแบบเนี้ยสีราชนิยมแบบเนี้ยสมัยรัชกาลที่6ในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5นั้นยังเป็นลวดลายยังมีคือพระสงฆ์เนี่ยจะใส่แบบนี้ถ้าเป็นชั้นพระเถระนะจะเป็นแบบลูกเป็นลายไทยเลยนั่นแหละนะถือว่าเป็นชั้นราชาคณะแต่เดี๋ยวนี้พอเปลี่ยนปุ๊บเริ่มสาบสูญไปแล้วจะมีเรื่องราวแบบนี้อยู่เรื่อยๆในวงการสงฆ์เก็ตเนาะผ่านไปด้วยดีต่อมาโยมบอกเพิ่งรู้ เจริญพรคุณโยมกันนิกานมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมจินตกับโมทนาสาธุหลวงพี่เมตตานำภาวนาแล้วก็ให้พรเจ้าค่ะแล้วก็สาธุทุกท่านที่ร่วมปฏิบัติเนาะแล้วก็มาถึงตรงนี้เห็นนะมีอีกไหมต่อมาเข้ามาสู่ในส่วนของคำถามอันเนี้ยคือวันนี้ที่ลงใน TikTok เราสามารถรับจ้างทำบุญใส่บาตรปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมคะท่านเห็นไหมหลวงพี่เอานี้แหละ เพราะโยมถามไงก็เลยเล่นซะก็เลยเอามาตอบในรายการด้วยทำได้ไหมรับจ้างใส่บาตรคุณโยมบางท่านบอกเพิ่งจะเคยได้ยินเดี๋ยวเขามีมานานแล้วไอ้รับจ้างใส่บาตรเพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยได้มีคนทำแล้วก็บางคนก็ทำเป็นอาชีพที่แสวงหากำไรได้เลยแต่บางคนเขาก็ถ้าเป็นคนบุญด้วยกันก็ขอแค่ค่ารถอะไรประมาณนี้มีนั่นแหละ น้องหลวงพี่ยังทำเลยรับจ้างใส่บาตรก็ต้องก็คือเราไอ้น้องเนี่ยมันอยู่ในสายตาเรารู้มันเป็นคนบุญไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
กับคำถามที่ว่าเราสามารถรับจ้างทำบุญใส่บาตรปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมคะท่านคำตอบคือได้แต่คุณโยมก็ต้องมีใจเป็นผู้บริการด้วยนะที่ได้เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสัมมาอาชีพโดยสุจริตแล้วคนที่ว่าจ้างนั้นเขาเต็มใจเราเต็มใจที่จะทำให้เขาเต็มใจที่จะว่าจ้างเป็นอาชีพชอบได้แต่คราวนี้ต้องดูก่อนว่าคนที่รับจ้างคนที่ไม่ว่างแล้วก็ให้คนที่ว่ารับจ้างเนี่ยจะใช้คำว่าผู้ว่าจ้างแล้วกันผู้ว่าจ้างกับคนรับจ้างกับผู้รับจ้างเนี่ยถ้าผู้ว่าจ้างขี้เกียจอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะผู้ว่าจ้างขี้เกียจหมายถึงว่าขี้เกียจตื่นเช้าหลายวันแล้วเมื่อคืนก็แฮง เอาไงดีจำได้ไอ้นี่มารับจ้างนี่ว่ากดเฮ้ยพี่อยากใส่บาตรว่ะพระ4 รูปนะช่วยหน่อยเดี๋ยวโอนให้เท่าไหร่พี่450คิดองค์ละ100อันนี้เป็นการตกลงกันท้ายที่สุดแล้วตอนที่เขาใส่บาตรมีเฟิร์มว่าถ่ายรูปให้ส่งมาพระ4 รูปที่ก็จริงนี่แหละเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรแบบนี้แปลกไหมแต่มันมีไงแล้วจากนั้นคือที่หลวงพี่บอกว่ามันทำได้เพราะว่าอะไรโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยหลวงพี่เห็นคนไข้ที่เป็นคนไข้อนาถาเขาอยากทำบุญนะคุณโยมตอนเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่ตอนเป็นพระหลวงพี่ยังอยากไปเดินบาตรที่โรงพยาบาลเลยคือไม่ได้เอาอะไรนะหมายถึงว่าให้เขาได้บุญไม่จำเป็นอย่าเอาตังมาใส่บาตรหลวงพี่เองก็ไม่พอใจเท่าไหร่ถ้าเอาปัจจัยมาใส่บาตรเอาแค่สมมติคุณโยมมีข้าวเหนียวอยู่ป้านเล็กๆใส่ก็ได้เอาบุญนั่นน่ะแต่ถ้าไม่ได้จริงท่านเจ้าคะขอพรจากท่านหน่อยถวายรอยยิ้มได้นะคุณโยมทำเป็นเล่นไปนะเอารอยยิ้มมาเป็นพุทธบูชาก็ได้เป็นอะไรที่เป็นความดีเอามาเป็นพุทธบูชาก็ได้นะยกเว้นว่าพระที่ท่านไม่รู้ข้อนี้ท่านก็มีด้วยเหรอจริงๆมีนะเพราะนั้นมันก็อยู่ในเรื่องของการทำให้ทานเช่นกันก็เลยต้องบอกก่อนว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะคาดไม่ถึงกรณีอย่างผู้ป่วยอนาถาหรือว่าที่เขาอยากทำบุญเนี่ยเขาก็ถ้าเขาพอจะมีปัจจัยหลานพรุ่งนี้ตื่นเช้าใช่ไหมลูกพระท่านเดินผ่านหน้าโรงพยาบาลป้าฝากทำบุญหน่อยนะลูกนะแล้วก็ที่เหลือลูกก็เอาไปกินขนมเด็กก็ดีใจสุดท้ายทำไหมทำนี่คือสิ่งที่มันเกื้อหนุนไงแต่คราวนี้มันก็จะมีประเภทที่ปล่อยนกด้วยดูดีๆนะนกบางที่เขาป้อนกัญชามันต้องบินกลับมาหลวงพี่พูดเรื่องจริงเป็นพระจะมาโกหกทำไมล่ะนั่นน่ะเขาก็มีการทดสอบกันว่านกนี่มันจะบินกลับไหมก็ปรากฏว่ามีตรงลานเท้าสุรนารีตรงลานยโมที่หนึ่งสนามหลวงที่หนึ่งแล้วก็หลวงพี่จำไม่ได้นะที่ไหนที่หนึ่งเขาก็เทสทดสอบไงว่านกเนี่ยตอนที่ปล่อยไปแล้วมันจะบินไหมแล้วมันจะบินกลับมาไหมเขาก็ทดสอบปรากฏว่ามีบินกลับมามันเหมือนถูกฝึกมาเข้ากรงต่อนั่นแหละแล้วก็กินน้ำจับเรามีความรู้สึกว่าไอ้น้ำเนี่ยน่าจะเป็นน้ำสมุนไพร อันนี้ไม่มั่นใจแต่เห็นว่ามันกลับมาก็แค่นั้นแหละนี่แหละ ก็ถ้าต้องการจะปล่อยจริงๆหลวงพี่แนะนำว่าดูปล่อยปลาแล้วกันซึ่งเราซื้อเองได้ถ้าปล่อยปลาหลวงพี่แนะนำว่าพวกปลาตะเพียนพวกปลาสลิดอย่างเงี้ยถ้าปลาดุกหย่ามันซัดลูกไอไข่ปลาระบบนิเวศพังหมดเนาะนี่แหละไปขอพันธุ์ปลาจากที่เขาเพาะมาเนี่ยขอปล่อยเพราะฉะนั้นทำได้อันนี้1 อาชีพ
หลายคนเฮ้ยหลวงพี่บอกทำได้จริงเหรออีกอันหนึ่งที่หลวงพี่เมื่อก่อนนะหลวงพี่แบบเฮ้ยทำไมไม่มีคนทำศพหมาแมวรับเลยทำศพหมาแมวต่อลงศพเลย แล้วก็เสร็จปุ๊บค่าทำศพว่าไปเท่าไหร่เผาให้ด้วย เขียนชื่อติดพร้อมแล้วแต่นั่นน่ะมีนั่นน่ะแต่ไม่มีคนทำไงก็มีโยมมาถามท่านเจ้าคะพอดีไอ้คอร์ดแมวชื่อไอ้คอร์ดมันตายท่านจะรับสวดศพแมวไหม แล้วหลวงพี่บอกเดี๋ยวเขาปรึกษาพระก่อน ยังไม่ได้บอกกับท่านเลยคือจริงๆนะมันสวดได้หมดแหละทุกสิ่งบนโลกใบนี้ที่มีวิญญาณถ้าคุณโยมต้องการจะให้พระสวดให้พระก็สงเคราะห์ให้ได้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่มาถามหลวงพี่บ่อยๆก็บอกทำได้หมดแหละไม่มีอะไรที่พระไทยทำไม่ได้ยกเว้นนั่นเดียวนะข้อสอบ ก็เหมือนกับคุณโยมทุกสิ่งบนในประเทศไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์หมดยกเว้นกฎหมายทรัมป์ตึงโป๊ะ ต่อมาเดี๋ยวนะท่านคะขบวนแห่นาคมีดื่มเหล้ากันเนี่ยแล้วก็ไปเต้นกันไปเนี่ยดื่มไปเต้นไปแล้วเขาจะได้บุญไหมครับตกลงผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย ขบวนแห่นาคมีดื่มเหล้ากันไปเต้นกันไปแบบนี้จะได้บุญไหมพอพูดอย่างเงี้ยคุณโยมหลายท่านรู้อยู่แล้วว่ามันจะได้บุญไหมวะหลวงพี่ก็เลยถามโยมแล้วโยมคิดว่าเขาจะได้บุญไหมล่ะคนที่ได้บุญน่ะคือนาคเพราะนาคไม่ได้ดื่มแต่จริงๆแล้วงานรื่นเริงแบบเนี้ยถ้าเป็นพระธรรมยุทธ์หรือว่าพระป่าเนี่ยหมดสิทธิ์ไอ้ที่มันแลข้ามวันข้ามคืนเนี่ยหมดสิทธิ์เพราะต้องอยู่วัดนั่นน่ะท่านไม่ให้มาทำเขาเรียกว่าเอาเงินมาผ่านเล่นๆไม่ ท่านก็จะให้ว่าข้อศีลไปให้รู้ก่อนว่าการปฏิบัติตนพระวินัยทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างโอ้ยต้องฝึกตนเยอะอันนี้ก็คือบวชสบายๆบวชเพื่อพ่อแม่ก็จะมีแถวๆภาคกลางพวกอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาชัยนาทสุพรรณเนี้ยมีนะรถแห่เพชรบุรียังมีเลยนะเพราะฉะนั้นไปห้ามเขาไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องดูที่ตัวหน้าเป็นหลักคือคนที่เขามาร่วมเนี่ยเขาสนุกสนานเขาเฮฮาการแห่นาคหมายถึงว่าการประกาศให้รู้ว่าทายาทธรรมคนนี้กำลังจะเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสแค่นั้นเลยนี่คือประโยชน์ของการแห่นาคต้องแห่ให้เขารู้ไม่อย่างหลวงพี่บวชเนี่ยไม่ใช่พรรษานี้พรรษาก่อนเงียบเดินรอบโบสถ์3 รอบหมาตดยังได้ยินเลย เงียบมากแล้วก็เข้าโบสถ์แต่พอบวชครั้งนี้นี่โอ้โหเอาจริงนะอายเยอะเกิน นะไม่แล้วตัวจัดจ้านเนี่ยที่มาร่วมงานหลวงพี่เนี่ย โอ้โหแต่ละคนสุดเพราะฉะนั้นโยมคิดว่าณตรงนี้คือต้องบอกว่าสิ่งที่มันไม่ชัดเจนนะมันติดอยู่ในใจสิ่งนี้ให้ดูไว้ก่อนว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น กินเหล้าน่ากินเหล้าเงี้ยก่อนจะบวชจะได้ไหมล่ะคุณโยมรู้อยู่แล้วมันได้ไม่ได้ต่อมาเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมีผู้ถามหลวงพี่เข้ามาถามมาว่าท่านคะเรื่องมันมีอยู่ว่าที่บ้านเนี่ย
คือทั้งบ้านของเราเนี่ยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเพื่อดูแลผลผลิตเกี่ยวกับผลผลิตเกษตรที่ไร่ก็ไปกันราวๆเดือนกว่าคราวนี้มันแปลกตรงที่ว่าป้าแม่บ้านเนี่ยแกมาหาลูกสาวตอนดึกน่าจะเที่ยงคืนกว่าๆคือตัวโยมแล้วก็สามีนั้นหลับแล้วแต่ลูกสาวยังเล่นโทรศัพท์อยู่นะแล้วป้านาเขาชื่อนาแล้วเขาบอกว่าป้านามาหาซึ่งป้านามาบอกว่าให้กลับบ้านด่วนคือการที่ป้านามาเนี่ยป้านายืนอยู่ตรงห้องรับแขกในบ้านซึ่งลูกสาวโยมเนี่ยเขาก็สงสัยว่าป้านามาได้ยังไงแล้วก็ล็อกบ้านก็ล็อกปิดทั้งหลังแล้วนะตอนนั้นและอีกทั้งประมาณว่ามาเนี่ยในยามวิกาลพอแค่อะไรนะลูกสาวเอาโทรศัพท์ก้มเอาโทรศัพท์วางแล้วเงยหน้าขึ้นมาป้านาหายไปแล้วไม่มีแล้วก็เลยวันรุ่งขึ้นลูกสาวก็ตื่นมาก็มาเล่าให้ฟังโยมก็โทรหาป้าเขานะป้าแม่บ้านเนี่ยก็ไม่มีคนรับสายเข้ามือถือก็ไม่รับโทรศัพท์เข้าบ้านก็ไม่รับยังมีโทรศัพท์บ้านอีกเหรอโยม นะก็เลยดูเปิดโทรศัพท์ดูกล้องวงจรปิดในบ้านก็ไม่เห็นป้าแม่บ้านก็เลยรู้สึกแปลกใจจึงรีบเคลียร์งานให้เสร็จอีก1 วันก็อยู่พอส่งเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็เลยเดินทางกลับบ้านที่กรุงเทพพอพาครอบครัวกลับเข้าที่กรุงเทพเนี่ยมาถึงบ้านปรากฏว่าเข้าบ้านไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าเข้าไปในประตูบ้านไม่ได้คือเปิดกุญแจบ้านนะได้แต่มันถูกล็อกด้วยกลอนจากข้างในคราวนี้พอถูกล็อกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสามีก็เลยต้องทำการพังกระจกเพื่อที่จะเปิดประตูก็พอเข้าไปได้เสร็จปุ๊บมันมีบางอย่างผิดปกติเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาสามีก็เลยรีบเช็คทุกห้องก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรหายไม่มีการรื้อค้นจนไปเปิดประตูห้องของป้านาแต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้มันถูกล็อกจากข้างในสามีจึงบอกให้โยมนั้นไปแจ้งความกับตำรวจก็คือโทรเรียกตำรวจ191คราวนี้มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็มาถึงก่อนก็เลยเล่าเรื่องราวให้เขาฟังเขาเองก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูให้แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่มาก่อนก็เลยรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพอมาถึงเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้พังประตูเข้าไปก็ถึงได้พังประตูเข้าไปปรากฏว่าภาพที่เห็นก็คือป้านาเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงในสภาพร่างกายที่ดำคล้ำหนอนขึ้นแล้วก็คือน้ำเหลืองเยิ้มแล้วล่ะเจ้าหน้าที่เขาจึงนำศพของป้าเนี่ยออกจากบ้านไปนะแล้วก็ไปพิสูจน์ไปกองพิสูจน์ปรากฏว่านิติเวชนั้นตีผลมาว่าแกหัวใจวายเพราะไปพบว่ามียาอยู่คำถามก็คือเราจะทำบุญให้แกอย่างที่หลวงพี่ว่าไว้ว่าแต่คราวนี้ที่หลวงพี่ว่าไว้7 วัน50 วัน100 วันแต่คราวนี้เราไม่รู้ว่าแกตายเมื่อไหร่วันไหนแล้วเราจะนับอย่างไรว่า7 วันมันไปสิ้นสุดมันจะไปอยู่วันไหนแล้ว50 วันวันไหนหรือว่า100 วันวันไหนเจ้าค่ะโอ้โหคือกรณีตรงเนี้ยตายแบบไม่มีใครรู้เลยกำหนดวันเนี่ยอันที่1ต้องดูว่าแพทย์นั้นท่านสันนิษฐานในใบเนี่ยท่านจะบอกเลยนะว่าเสียชีวิตมาแล้วกี่วันก็ต้องดูก่อนว่าในใบสันนิษฐานเนี่ยใบของนิติเวชสันนิษฐานว่าเสียชีวิตเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็เสียมาแล้วนานแค่ไหนก็ต้องดูนั้นเป็นหลักแต่มันก็ไม่ชัวร์คราวนี้กรณีที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนเพราะมันเป็นการแค่คาดคะเนนะก็ถ้าหมอบอกว่าโอ้ยไม่เคยพลาดอย่างนี้ค่อยมาว่ากันแต่ว่าถ้าเอาตามที่แพทย์ลงความเห็นนะถ้าเอาตามนั้นก็นับตามที่เขาชี้ว่าตายไปแล้วกี่วันแต่กรณีที่มันไม่ชัวร์จริง
คุณโยมทำบุญทุกๆ15 ค่ำบุญนั้นจะได้เป็นทวีคูณก็คือโปรโมชั่นอันนี้ชัวร์สุดอย่างเดือนนี้วันที่31คุณโยมทำบุญให้กับผู้วายชนเขาจะได้เพิ่มหลวงพี่ไม่ได้พูดเองตรงนี้หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเนี่ยท่านเป็นคนบอกเอาไว้บอกเคล็ดเอาไว้เพราะหลวงปู่ดูนั้นท่านได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งวิญญาณตรงไหนอยู่ใกล้ๆท่านส่งขึ้นเป็นเทวดาหมดเลยนั่นแหะเพราะฉะนั้นท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เมตตาสูงมากดังนั้นถ้ากรณีที่รับรู้หลวงพี่ก็จะบอกคุณโยมอีกหลายท่านแล้วกันที่เพิ่งเข้ามาฟังหลวงปู่ดูบอกไว้ว่ากรณีที่ผู้วายชนนะเกิดเสียชีวิตลงเนี่ยทำบุญแบบไหนให้เขาเรียกให้คูณ2นั่นคือวันที่7ของการเสียชีวิตพอวันที่7ของการเสียชีวิตเนี่ยก็คือนับจากวันที่เขาตายเลยนะนับไป1 2 3 4 5 6 7วันที่7ในการเสียชีวิตทำบุญถึงพร้อมปุ๊บเขาขึ้นเลยไม่ต้องมารออะไรมากมายเพราะแค่7 วันแรกเนี่ยพอสิ้นสุดลงเนี่ยในขณะที่ตายเขาจะเปิดโอกาสให้ไปเข้าฝันหมายถึงว่าบอกสั่งเสียญาติของเราทั้งหลายนั่นแหละแล้วคราวนี้มันก็จะมีคนที่รับรู้กับคนที่ไม่ได้รับรู้ไอ้คนที่อยากเจอเมื่อไหร่จะมาเข้าฝันว่าโยมไม่ได้ฝันถึงเขาแน่ๆเพราะมันมีการเขาเรียกว่าตั้งใจมากเกินไปเวลาตั้งใจอะไรเกินไปเนี่ยจิตมันแข็งจิตมันกระด้างคุณโยมสัมผัสไม่ได้เขาไม่มามันต้องคนที่แบบคาดไม่ถึงนู้นไปบอกหลานไกลๆเนี่ยนะนะผู้ชายเขามาเข้าฝันเนี่ยทุกคนในครอบครัวจะงงเลยแล้วไปเข้าฝันเขาได้อย่างไงไม่ได้สนิทกันเลยแต่ไปเข้าฝันเข้าได้นะหลวงพี่เชื่อมั่นว่าหลายครอบครัวเป็นอย่างนี้ก็คือในครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตลงแต่ไม่เคยฝันเลยไปเข้าใครก็ไม่รู้ซึ่งเป็นญาติห่างๆหรือเป็นเพื่อนสมัยไหนก็ไม่รู้นั่นเป็นเพราะว่าคนนั้นที่เขาฝันถึงหรือว่าสื่อได้เนี่ยเขาเรียกว่ามีกำลัง เขาเรียกจังหวะและกำลังสมาธิเพียงพอที่วิญญาณเนี่ยสามารถเลือกที่จะฝันให้ฝันตรงนั้นได้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอให้คุณโยมหลวงพี่เริ่มแสบคออันนี้เป็นวิตามินซีปรุงแต่งฉันได้ ต่อมายังไม่หมดใช่ไหมเพราะ7 วันเนี่ยเสร็จปุ๊บทำบุญถึงพร้อมก็ขึ้นเลยจากนั้นวันที่7เนี่ยเราอะไรล่ะยมทูตจะมาแล้วก็พาไปเดินทางคือการลงไปในห้วงของอบายภูมิเนี่ย มันเยอะคนที่ถูกพิพากษาคืนต่อคืนมันเยอะ ก็เลยต้องไปเดินไปเรื่อยๆเขาเรียกไปหยุดพักที่ศาลาพันห้องตรงศาลาพันห้องนั้นเนี่ยเป็นวันที่50ถ้าคุณโยมทำบุญถึงพร้อมปุ๊บวันที่50ขึ้นเลยแล้วหลังจากนั้นเป็นวันที่100วันที่100นั่นคือเป็นการเดินทางที่ยมทูตพาไปถึงตาช่างและระหว่างบุญกับบาปอันไหนทำเยอะกว่าแค่นั้นถ้าบุญถึงพร้อมขึ้นเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือการทำบุญหลวงปู่ดูถึงบอกว่า5 วันขอไว้7 วัน50 วัน100 วันและทุกขึ้น15 ค่ำเพราะวันนั้นคือวันพระนรกหยุดภาวนาสวรรค์หยุดทรมานขอไปสวรรค์หยุดภาวนานรกหยุดทรมานแหมเกือบแล้วเอาละนิดนึงเนาะคุณโยมทัศนีกราบนมัสการค่ะเจริญพรเอาละเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้อ่านว่าหลวงพี่อ่านอะไรไม่ออกจริงนะอ่านว่าลงใช่ไหม กับนักการขายเจริญพอถ้าหลวงพี่อ่านผิดขออภัยด้วยต่อมาอันนี้โอเคแล้วนะกรณีที่ท
ถามในเรื่องของผู้วายชนเดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องความตายเดี๋ยวเอาอันนี้หลวงพี่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดแต่พอขึ้นศาลทนายความฝ่ายตรงข้ามว่าความให้เขาจนเราผิดแบบนี้มันโกหกกันชัดๆแล้วกรรมทำไมไม่ไปเล่นงานฝ่ายนั้นแต่กลับมาตกที่เราคะไม่เข้าใจขอบพระคุณมากเลยโยมน้องที่ส่งคำถามตรงนี้มาคุณโยมเข้าใจใช่ไหมเราไม่ได้ทำผิดแต่พอขึ้นศาลเนี่ยทนายความฝ่ายตรงข้ามเขาไปว่าความจนเราผิดแบบนี้มันเหมือนกับโกหกกันชัดๆแล้วกรรมทำไมไม่เล่นงานฝ่ายนั้นแต่กลับมาตกที่เราคะอันนี้โยมน้องเขาไม่เข้าใจหลวงพี่จะบอกว่าเรื่องคดีความเวลาขึ้นศาลเขาสู้กันด้วยหลักฐานโยมเขาสู้กันด้วยหลักฐานเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ตัดสินศาลจะไม่รับรู้เรื่องคุณโยมเป็นคนถูกหรืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนถูกเพราะฉะนั้นถ้าศาลรับรู้อะไรก็ตามปุ๊บเขาเรียกตาช่างมันเอียงทันทีถูกไหมดังนั้นกรณีตรงนี้จึงต้องรับฟังในสิ่งที่ทนายของแต่ละฝ่ายนั้นหาแล้วก็มาหักล้างนี่แหละเพราะฉะนั้น พอสู้กันด้วยหลักฐานแล้วเนี่ยมันก็จะรับรู้แล้วว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เขากำลังโกหกให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่เรารู้แล้วนี่อาชีพทนายเนี่ยจึงเป็นอาชีพที่หมิ่นเหม่มากหมิ่นเหม่ในเรื่องของข้อมุสาวาทเพราะถ้าเขาว่าความแพ้นั่นคือเครดิตเขาเสียถูกไหมใครจะมาจ้างต่อไปทนายว่าความแพ้ถ้าเป็นทนายที่เขาเขียนว่าทนายชั้นหนึ่งนั่นหมายถึงว่าตั้งแต่ว่าความมาเนี่ยเขาไม่เคยแพ้เลยนี่เขาเรียกทนายชั้นหนึ่งแต่คราวนี้พอถึงกรณีนี้ที่ต้องบอกว่าในส่วนของการที่ทนายนั้นหมิ่นเหม่ในเรื่องของข้อมุสาวาทเพราะว่าคนเขาสามารถบิดให้คนดีเป็นคนไม่ดีได้ในการต่อสู้ถูกไหมคือคนที่เขาเป็นคดีกันเนี่ยตำรวจจะบอกว่าต่างคนต่างโกหกเพราะนั้นทนายเข้ามาเนี่ยเพื่อปรับให้รับรู้ว่าต้องสู้กันด้วยแบบไหนเพราะกลายเป็นว่าถ้าใครผิดคนนั้นโกหกซึ่งจริงมันอาจจะไม่ใช่ไงมันไม่ทั้งหมดแต่นี่คือกระบวนการยุติธรรมที่ต่อสู้กันในชั้นศาลถูกไหมเพราะฉะนั้นทนายจึงสามารถพลิกเรื่องราวได้เขาเรียกว่าพอดูช่องว่างเลยต้องเอาเรื่องนี้เข้ามารับรองศาลรับฟังมึงแพ้แน่มันสามารถพลิกไงพลิกให้คำโกหกเป็นเรื่องจริงแล้วพลิกเรื่องจริงให้เป็นเรื่องโกหกได้นี่อันตรายแต่สำหรับเราเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราทำถูกนั่นคือเรารู้เราแต่ที่มันผิดเพราะมันเป็นจังหวะของกรรมคุณโยมมันเป็นจังหวะของกรรมที่มาเล่นงานเรานั่นก็คือเขาเรารู้ว่าไอ้เนี่ยเราถูกกลั่นแกล้งแน่ๆมันแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องปรับทั้งหมดเพื่อเป็นประโยชน์กับฝ่ายเขาแต่เราเนี่ยไม่ทันเกมเขามันจึงเป็นเหตุแห่งการเกิดกรรมตรงนี้ขึ้นมาเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยแม้เราไม่ได้ทำผิดแต่เนื่องจากศักดิ์ศรีของความเป็นทนายเนี่ยกูต้องชนะเขาสามารถทำได้แต่แบบไหนมันอีกเรื่องหนึ่งของเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นอาชีพทนายจึงเป็นอาชีพที่หมิ่นเหม่มากๆนั่นแหละ ก็เห็นหลายท่านก็พยายามมาปฏิบัติธรรมแต่มีเขาเรียกมีข้อแม้เกือบทุกๆคนเวลามาปฏิบัติธรรมยุคแรกๆนะผู้ทนายนั่นแหละเพราะเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยโยมเนาะต่อมาหากเรายึดศีล 8มาตลอดแต่มีพลั้งเผลอที่ทำให้เราผิดไป
ไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งเราสามารถสมทานศีลกลับมารักษาเหมือนเดิมนี้มีผลกับเราไหมเจ้าคะคุณโยมถือศีล8กันเนี่ยหลวงพี่เคยให้ถือนะแล้วบังเอิญว่ามันผิดขึ้นมาถามว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีผลกับเราไหมหลวงพี่จะบอกว่ามีคืออย่างนี้การถือศีล8มันเป็นศีลพรหมจรรย์เป็นศีลที่บริสุทธิ์ดังนั้นการจะผิดศีลข้อนี้ต้องศึกษาให้ดีก่อนว่ามันมีอะไรบ้างวิการโภชนาถูกไหมอภรมจริยานาจาคีตะวิสุกะทัศนามาลาคันทะวิเลปนะธารณะมานนะวิปุสนสานาเนี่ยพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลอุจจาสยนะมหาสยนาเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันคือข้ออะไรบ้างคราวนี้เรื่องของการทำผิดมันมีอยู่แล้วแต่ทำผิดแล้วรู้ผิดปุ๊บรีบกลับมาปฏิบัติไม่มีใครว่านะแต่มันเป็นเรื่องของกำลังใจมันเป็นเรื่องของด้านกำลังใจแล้วก็กล่าวสัจจะวาจาเพราะว่าการที่คนเราจะเขาเรียกว่ารักษาศีล8นะต้องรักษาสัจจะวาจาด้วยแต่บังเอิญมันดันไปผิดตรงนั้นจริงๆก็ไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดได้คุณโยมแต่อย่าบ่อยถ้าบ่อยเนี่ยเขาเรียกกำลังใจมันไม่พอเพราะฉะนั้นถ้ากำลังใจก็ไม่ควรจะกล่าวสัจจะวาจาในศีล8เอาแค่ศีล5ก็พอแต่เราประพฤติศีล8ก็ได้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้สมมุตินะถ้าคุณโยมทำถือศีล8เฮ้ยเขาบอกว่าวิการโภชนาแต่ละเว้นสำหรับผู้ที่ป่วยต้องกินยาโอ้โหซัดกระจายเลยอีกคนหนึ่งมาเห็นเอ้าเขาห้ามกินไม่ใช่เหรอยาวิการโอ้ไม่สบายนั่นแหละเนี่ยจึงกินอร่อยด้วย ไปแล้วไม่สนมันเลยทำให้คนที่อยู่ตามมาเนี่ยเขาเข้าใจผิดนี่มันพีคมันอยู่ตรงนี้พอเข้าใจผิดเสร็จปุ๊บก็คิดว่าอ๋อถ้ากูหิวแกล้งป่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นป่วยเนี่ยถ้าป่วยจะฉันข้าวเย็นเพื่อต้องกินข้าวเพื่อที่จะกินยาเนี่ยห้ามเกิน6 คำกินเนี่ยได้แค่6 คำหยุดเกินไปกว่านั้นอาบัติ คือให้มีแค่รองท้องแค่นั้นก็จบเก็ตเนาะต่อมาเวลาพระให้พรกรวดน้ำเรายังระลึกถึงผู้เสียชีวิตไม่ทันเราไปกล่าวเองได้ไหมคะขออภัยอีกรอบนะดื่มกันเห็นเปรี้ยวได้ใจ เวลาพระให้พรแล้วกรวดน้ำเรายังระลึกถึงผู้เสียชีวิตไม่ทันเราไปกล่าวเองได้ไหมคะได้นั่นแหละพระก็คนโยมก็คนหลวงพี่ไม่ได้พูดผิดนะพระก็คนโยมก็คนแต่คนเนี่ย มีศีลทำได้ทั้งหมดแหละเพียงแต่ตอนทำน้อมจิตนะโอปนะอิโกแล้วส่งพลังลงไปให้เต็มที่กำลังใจของเราเนี่ยกำลังเนี่ยในการส่งขอให้เพียงพอเป็นใช้ได้เพราะฉะนั้นโอ้ยังว่าไม่จบเลยสัพพีนะ มันต้องยะถาก่อนไงยะถาให้ผีสัพพีให้คนยังไม่กล่าวจบเลยหลวงพี่ขึ้นสัพพีแล้ว นะอันนี้ก็นะน่าน้อยใจเนี่ย มันก็แล้วแต่ในตัวของแต่ละบุคคลเนาะต่อมาโอ้ตอบเป็นข้อเยอะนะเนี่ยวันนี้เอาแล้วเข้าสู่อีกหนึ่งเรื่องราวหลวงพี่เลียวแล้วคนที่เขาบูชาครูกายแก้วมาก่อนเนี้ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้หลวงพี่พยายามดูรวบรวมข้อมูลของครูกายแก้วก็อย่างที่ว่าหลวงพี่บอกว่าของปลอมหลวงพี่สงสารคนที่เขานับถือ
อืม คือเรื่องบางอย่างเนี่ย มันก็ห้ามกันไม่ได้ ถ้าบอกว่าโอ้ยเนี่ยมันของจริงฉันพอใจ ก็เหมือนคุณโยมเอาโดเรมอนมา แล้วนับถือโดเรมอนโอ้เทพเจ้าโดเรมอนช่วยหน่อยเถอะเนี่ย มันก็จะมีอย่างนี้ อารมณ์เดียวกันเลยกายแก้วนี่ก็แค่รูปปั้นที่สมมุติอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วสร้างสตอรี่ขึ้นมา เพราะมันไม่มีที่มาที่ไปเขาไปขุดค้นกันมาหมดแล้วมันเป็นการเข้าใจแบบคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นหลวงพี่ถึงได้บอกไงเว็บแรกอะเวทานชัดๆเคยอ่านไม่ใช่เหรอนิทานเวตาลแล้วไปดูรูปสิใช่ไหมนี่แหละเพราะฉะนั้นก็คนที่บูชาครูกายแก้วมาก่อนเนี้ยมีผลไหมมีผลไหมล่ะก็เหมือนทุกสิ่งที่เคยว่าไว้มันเป็นศูนย์แต่ที่คุณโยมได้ดีไม่ใช่เป็นเพราะกายแก้วแต่เป็นเพราะว่ากำลังใจกำลังบุญของคุณโยมมันได้นะตรงนั้นคนเนี่ยขาดที่พึ่งนี่หลวงพี่พูดเรื่องจริงเพราะว่าถ้าไม่ขาดที่พึ่งนะคุณโยมการนับถืออะไรที่นอกเหนือไปจากพุทธศาสนามันจะน้อยมากแต่พระเนี่ยยอมรับเรื่องการถือพระพรหมนะหลวงพี่ต้องบอกก่อนเพราะอะไรเพราะการปฏิบัติของคนเราเนี่ยท้ายที่สุดแล้วต้องไปอยู่ชั้นพรหมก่อนถึงนิพพานถูกไหมเพราะฉะนั้นพระจึงไม่ปฏิเสธเรื่องชั้นพระพรหมอยากไหว้เลยแต่พระจะไม่ไปยึดในเรื่องของพระแม่อุมาหรือว่าพระศิวะหรือว่าพระวิษณุแต่พระพรหมไม่มีปัญหาเพราะในพระไตรปิฎกก็พูดถึงพระพรหมท่านอยู่แล้วเนาะ กรณีอย่างนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนแล้วก็คือหลวงพี่ก็ไม่ค่อยมันมีหลายกระแสนะไอ้ที่เครื่องบูชาใช่ไหมครูกายแก้วบางคนบอกว่าต้องฆ่าถึงขนาดต้องฆ่าสัตว์ไปบูชาอันนี้บ้าแล้วไม่ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องไร้สาระแต่เราจะเห็นหลายๆท่านไปไหว้แบบเนี้ยอย่าไปบูลลี่เขานะเพียงแค่มองแบบ เฮ้ยเดินห่างมันไว้ เฮ้ยอย่าไปใกล้มันเลย อารมณ์นั้นเลยเนาะท้ายที่สุดก็นั่นแหละอย่างที่หลวงพี่ว่าเขาคือเวมมหิทธิกาเปตจัดอยู่ในกลุ่มนี้เลยเป็นผู้ที่ฝึกวิชาแขนงอวิชาเป็นวิชาเบื้องต่ำนั่นแหละมันก็เลยเขาเรียกเข้าตัวแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวจะมีคนหลวงพี่เห็นแล้วจะมีคนที่อารมณ์เป็นอสูรแบบเนี้ยคนไทยมีเปิดสำนักเราเห็นแล้วเราก็รู้แล้วว่าคนนี้ไม่พ้นซึ่งหลวงพี่ไม่ได้พูดรูปเดียวนะพระแต่ละรูปชี้ชัดเลยไอ้คนเนี้ยไม่น่ารอดมีดังด้วยใน YouTube แต่หลวงพี่ไม่พูด เพราะนั้นก็เตรียมเอาไว้เพราะว่าทั้งในเรื่องของวาจาในเรื่องของการอะไรเอาเท้าเหยียบหัวมันไม่ใช่วิถีใครเลยนั่นน่ะแม้กระทั่งพระเหยียบหัวโยมเนี่ยนะยังเป็นที่โจทย์ขานยังที่โจทย์จันเนี่ยก็เลยตอบไม่ได้หรอกว่าไม่ใช่ตอบมันพูดออกไปไม่ได้ว่าเป็นใครแต่คนนี้แน่ๆอันนี้คือเขาฟันธง100%ว่าโอ้โหถ้าตายเมื่อไหร่เรียบร้อยเนี่ย สำคัญนะต่อมาโอ้ยอันนี้เป็นเรื่องพระเนาะ อายเหมือนกันทำไมหลวงนาคะอันนี้น้องนักศึกษาหนูนักศึกษาหลวงนาคะมีพระมาทักมีพระทักมาขอไลน์หนูค่ะแบบนี้ผิดไหมคะโอ้โหอายเราเป็นพระกรณีแบบนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวหลวงพี่ต้องบอกก่อนนะ การที่เราอยู่ในวงการสงฆ์จะมีคือต้องบอกก่อนว่าทุกอย่าง
ทุกสังคมจะมีการปะปนกันไป วันนี้คุณโยมขุดคุยว่าสงฆ์ที่ไหนบ้างรูปไหนบ้างท่านไหนบ้างที่ทำตัวไม่น่าให้ความเคารพนับถือก็จะเจอตลอดเจอเช่นเดียวกันมันเลยทำให้พระสงฆ์เนี่ยไม่เป็นที่เคารพการเป็นโยมจึงไปหาที่พึ่งทางใจอย่างอื่นแล้วสมมติถ้าตำรวจมาจัดการตรวจค้นคุณโยมบ้างแต่ละคนเลยเอารถแต่ละคันเนี่ยรถคันไหนบ้างที่มันค้างทะเบียนไว้ตึ๊กคุณโยมเชื่อไหมโดนกระจายเพราะฉะนั้นกรณีตรงนี้มันจึงมีคละกันไปหลวงพี่เองก็ไม่สามารถการันตีรูปไหนได้เพราะเราต้องเอาแค่ตัวเราก่อนพระสงฆ์เนี่ยท่านจะไม่มาตำหนิซึ่งกันและกันแต่จะบอกคำหนึ่งท่านดูตัวท่านเองก่อนที่ไปดูคนอื่นหงายท้องเลยนะถ้าเจอคำนี้เข้าไปซึ่งแต่หลวงพี่พูดได้ไงดูทุกวันครับเพราะดูทุกวันเนี่ยฮะวันนี้จึงต้องพูดถึงท่านอื่นบ้างเนี่ยหลวงพี่ก็จะประมาณนี้แสบพอควร เพราะฉะนั้นกรณีของพระภิกษุต้องทำตัวให้อยู่ในพระวินัยถ้าท่านคิดว่ามันไม่ไหวจริงๆท่านสึกก่อนจริงๆนะนี่หลวงพี่พูดเรื่องจริงไม่ใช่หลวงพี่พูดหรอกมีครูบาอาจารย์หลายๆรูปเนี่ยท่านก็พูดและพูดแรงกับหลวงพี่ด้วยนะถ้ามีความเรียกว่าอดไม่ได้ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นค่าศึกของการปฏิบัติท่านสึกก่อนเต็มที่กับมันก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่นี่แหละก็ไม่มีปัญหาเนี่ยอย่างหลวงพี่เนี่ย4 รอบแล้วแต่หลวงพี่เจอค่าศึกในเรื่องของตรงนี้ไม่ใช่4 รอบของหลวงพี่นะมีเหตุที่ให้ต้องบวชทั้งนั้นเลยเพราะนั้นครั้งเนี้ยของหลวงพี่เองก็มีเหตุไงไม่บวชตายเอาไหมล่ะเพราะหลวงพี่รอดครั้งที่แล้วมารอบแล้ว นั่นคือสิ่งที่มันมีเหตุผลของมันคราวนี้ที่โยมน้องบอกว่าหลวงนะคะมีพระเนี่ยทักมาขอไลน์แบบนี้ผิดไหมคะผิด 100%พระจะไม่ทักโยมก่อนยกเว้นว่าโยมท่านนั้นเป็นโยมโอทาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทักได้แต่ถ้าไม่ใช่แล้วใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆถูกใจมีจิตประพัดส่งขึ้นไปขอไลน์หน่อยโยมไม่ได้นะอันนี้อยู่ในข้อสังฆาทิเศษ13เป็นระดับอาบัติครุกาบัติบอกเลยถ้าท่านจะต้องคืนอาบัติเนี่ยท่านจะต้องทำเขาเรียกว่าคือต้องไปเข้ากรรมทำประพฤติวุฒฐานะวิธีคือมันจะอยู่ในหัวข้อของการพูดเกี่ยวพาราศีสตรีด้วยวาจาอันชั่วหยาบคือการขอไลน์เนี่ยถามว่ามันชั่วหยาบตรงไหนสำหรับเราท่านเนี่ยนะที่เล่นไลน์กันอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สุภาพก็แค่ขอไลน์แต่สำหรับพระไม่ได้เลยเรื่องนี้เป็นการเขาเรียกว่าชั่วหยาบมากนั่นแหละ มันไม่เหมาะสมที่จะอยู่ๆไปขอไลน์เพื่อติดต่อไม่ต้องให้โยมเข้ามาให้เองนั่นแหละขอเบอร์ไว้ก่อนแล้วถ้าไลน์มันเด้งขึ้นมาค่อยบอกโยมว่าหลวงพี่ขอไลน์เพื่อจะได้ติดต่องานกันการขอไลน์ต้องบริสุทธิ์ใจเชกเช่นเดียวกันเวลาคุยโทรศัพท์คุณโยมอย่างโยมน้องหลายๆคนเนี่ยที่โทรมาปรึกษาหลวงพี่เนี่ยโทรเข้ามาทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์หลวงพี่ต้องเปิดสปีกเกอร์นะต้องมีบุคคลที่3เนี่ยรับรู้ด้วยเพราะฉะนั้นจะโทรมาด้วยเสียงแบบไหนก็ตามจะมีบุคคลที่3รับรู้มันต้องให้เขารับรู้ด้วยไม่ใช่อยู่ๆหลวงพี่เหรอจ้าไม่ได้นะจ้าก็สังฆาทิเศษทันทีเรียบร้อยไม่ได้นะหลวงพี่เนี่ยติดคะสังเกตไหมเวลาหลวงพี่คุยกับผู้หญิงเนี่ยว่าไงคะอย่างนั้นเหรอคะแต่พอบวชปุ๊บไม่ได้นะ
คะนี่เรียบร้อยเลยอ๋อค่ะค่ะก็พรุ่งนี้เข้ามาเอาของมาให้หลวงพี่ด้วยนะคะ เรียบร้อยสังฆาทิเศษทันทีหลวงพี่พยายามก็คือมันรู้ตัวหลวงพี่ก็แค่ใช้คำว่าเจริญพรแค่นั้นเลยบางทีก็เผลอครับบ้างแต่ครับในที่นี้ครับกับพระด้วยกันไม่เป็นไรเพราะนั้นข้อหาตรงนี้ที่ท่านจะเจอในเรื่องของคุรุกาบัตเนาะแล้วก็เป็นข้อที่ในเรื่องของการในหัวข้อพูดเกี่ยวพาราสีสตรีด้วยวาจาชั่วหยาบแล้วมันก้ำกึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการพูดจาให้สตรีบำเรอกามให้ไม่ได้นะคำว่าบำเรอกามในที่นี้อย่าเพิ่งคิดดีก็ได้ แต่อย่าเพิ่งคิดไม่ดีนะคำว่าบำเรอกามนี้ก็เนี่ยโยมขอไลน์หน่อยต้องมีวัตถุประสงค์อะไรล่ะจำเป็นแค่ไหนต้องขอไลน์โยมถูกไหมบางทีคุณโยมเขาก็คือจะบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะให้อ่ะนั่นน่ะหลวงพี่เองเนี่ยดูได้มันมีไลน์เยอะนะแต่ส่วนใหญ่หลวงพี่ก็คุยในกลุ่มออฟโหลดส่งภาพตลกให้นั่นน่ะเพื่อไม่ให้เขาเครียดกันหลวงพี่เป็นคนที่ไม่ชอบความเครียดก็จะส่งเรื่องราวสนุกให้นี่แหละแค่นั้นเลยแล้วก็ถ้าอย่างอื่นไม่มีนะหลวงพี่ไม่รับไลน์ก็ผ่านไปอีกหนึ่งต่อมาดิน7ป่าช้ามาอีกแล้วดิน7ป่าช้าคืออะไรครับผมแล้วตะปูโลงอะไรวะตะปูโลงผีใต้โหงคืออะไรเข้าใจแล้วคุณโยมท่านกำลังจะถามถึงว่าดิน7ป่าช้าเนี่ยมันคืออะไรเอามาจากไหนเอามาได้อย่างไรตะปูฝาโลงผีใต้โหงเนี่ยมันคืออะไรเอามาจากไหนใช้ทำอะไรถูกไหมคุณโยมกำลังถามเรื่องของการทำของขลังแต่ใช่ว่าการทำของขลังแล้วมันจะอยู่แค่ตรงนี้นะในเรื่องของการทำของขลังเนี่ยทำแต่ละครั้งอย่างหลวงพี่เองก็ไม่ได้สันทัดถามว่าทำได้ไหมก็ทำแต่ไม่ได้สันทัดกรณีตรงนี้อันเนื่องมาจากว่ามันต้องใช้พระคาถาเยอะมากแล้วมันเปลืองแรงมันเปลืองเวลาทำงานหลวงพี่จริงๆหลวงพี่จะทำพยนต์นะจะทำพยนต์แจกโยมเขาแต่ว่าไม่มีเวลานั่นแหละ ก็เลยไม่สามารถเพราะการทำแต่ละอันเนี่ยเขาเรียกว่ามวลสารแต่ละครั้งคุณโยมต้องเขียนจากกระดานชนวนเอาช็อกเนี่ยช็อกนี่ก็ไม่ใช่ช็อกปกตินะไม่ใช่ช็อกปูนบัตเตอร์นะช็อกที่จะทำเขียนในกระดานชนวนเนี่ยมันต้องประกอบด้วยว่านแล้วก็ทำเป็นแท่งขึ้นมานะแล้วก็เขียนผสมนะพอมันแข็งปุ๊บคุณโยมก็เขียนเป็นตัวอักขระสมมุติว่านะโมพุทธายะใช่ไหมนะโมพุทธายะก็เขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยปากมันจะมีพระคาถาไม่สามารถพูดได้คือเขียนแต่ละครั้งต้องมีเป็นพระคาถาที่พูดเป็นพระคาถา1คาถา2คาถา1คาถา2ประมาณนี้วนๆเสร็จปุ๊บเขียนตัวนะเสร็จปุ๊บลบปาดฟึบไอ้ตัวเนี้ยคือผงที่เอาไปทำการปลุกเสกกันต่อเข้าพิธีกันต่อหรือจริงๆมันขังอยู่ในตัวนะเพราะฉะนั้นนะโมพุทธายะอะไรเงี้ยอันนี้เลยใช้ทำนี่นู่นนั่นได้อันนี้บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีกรรมวิธีในการทำของขลังต้องมีครูนะทำเล่นๆไม่ได้กรณีดิน7ป่าช้าคืออะไรดิน7ป่าช้าถ้าเป็นสมัยก่อนเกือบทุกวัดตามบ้านนอกเนี่ยไปเหอะไปเก็บดินแต่สมัยนี้ส่วนใหญ่แล้ว1เป็นคอนโดเป็นไงเป็นบางที่ก็เป็นพื้นปูนแล้วก็ตั้งท่อสี่เหลี่ยมขึ้นมาหรือก่อก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาเพื่อเอาศพวาง
ส่วนใหญ่เป็นศพไร้ญาติเขาไปวางตรงนั้นจริงๆแล้วดินเจ็ดป่าช้าตรงไหนก็ได้แต่เอาเป็นพื้นดินออกมานั่นแหละ นะเขาจะใช้เป็นมวลสารดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยต่อมาตะปูโลงผีใต้โหงคืออะไรเดี๋ยวนะดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยจริงๆแล้วดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยต้องมาจากสุสานศพไร้ญาติหรือและหลังวัดที่ไม่ได้ก่อฐานเจดีย์คือตรงนั้นเลยเอามานั่นน่ะส่วนใหญ่ศพไร้ญาติเขาจะแรงไงเจ็ดป่าช้าไปเอามานิดเอามาผสมกันนั่นแหละเอามาเป็นมวลสารเขาถึงได้ทำกุมารกันไงเพราะเขาจะมีเจ้าที่เขาเรียกตากะลียายกะลาหรือยายกะลีตากะลาวะหลวงพี่จำไม่ได้แล้วนั่นแหละเป็นผู้ดูแลโดยเฉพาะยิ่งพวกผีแรงๆเนี่ยตากะลียายกะลาจะดูต่อมาส่วนตะปูนั้นเขาตะปูผีใต้โหงเนี่ยไอ้ตะปูที่เป็นฝาโลงผีใต้โหงคุณโยมเข้าใจใช่ไหมคำว่าผีใต้โหงหลวงพี่จะอธิบายไหมเนี่ย คำว่าผีใต้โหงหมายถึงการตายที่ผิดแปลกจากธรรมชาติไปถูกฆ่าด้วยรูปแบบใดก็ตามตายโหงประสบอุบัติเหตุทุกสิ่งอันที่ตายโหงเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตายโหงล่ะเป็นลมบ้าหมูหัวใจวายไหลตายรวมไปถึงเป็นเกี่ยวกับชรานะค่อยๆหลับไปแล้วก็ตายที่โรงพยาบาลด้วยโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตายที่เป็นไปตามธรรมชาติเป็นการตายที่ธรรมชาติกำหนดไว้เรียบร้อยแต่ไอตัวที่บอกไม่ว่าจะอะไรนะลดความอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไปเอามันก็ที่เดียวกันเนี่ยสุสานศพไร้ญาติงัดฝาเขาเรียกคอนโดแล้วก็เอาตะปูจากโรงหลวงพี่เคยไปที่ชลบุรีนะไปงานล้างป่าช้าตอนที่เขาเปิดฝาคอนโดมามันเป็นโรงศพแต่แปลกมากฝาโรงไม่มีพอฝาโรงไม่มีไอตัวตะปูก็ไม่มีเพราะมันต้องตอกพร้อมในการปิดฝาแล้วขอแต่ถ้าสมมุติว่าเราได้มาจะเอาไปทำอะไรต้องเอามาหลอมอีกคือต้องมีพิธีล้างคาถาล้างคาถาปักคาถาหลอมเยอะส่วนใหญ่เขาจะเอามาทำเป็นมีดหมอจะเป็นส่วนผสมตรงนี้เพื่อที่จะไล่สัพพวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปเพราะฉะนั้นมวลสารต่างๆที่มันได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะอันเนี้ยก็เลยต้องบอกว่าแต่ละที่เอามาแบบผิดๆทั้งนั้นเลยอย่างดินเจ็ดป่าช้าตรงนี้เดี๋ยวกูจอดแวะตรงนี้ป่าช้าไม่ได้มันต้องมีบางอย่างด้วยแล้วก็ไปเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องมีเครื่องเส้นมีพิธีการอีกเยอะโอ้ยเรื่องราวตรงเนี้ยโอเคกระบวนการแล้วผีใต้โหงควรจะฝังหรือเผาโอ้โหโบราณมากในสมัยก่อนอันนี้ฟังหูไว้หูนะคุณโยมไม่เดี๋ยวพอดีผู้ใหญ่ท่านเยอะกรณีของผีใต้โหงเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมฝังไว้1 ปีคล้ายๆกับผีใต้ท้องกลมแต่ส่วนใหญ่ผีใต้โหงเนี่ยเขาจะฝังไว้ก่อน1 ปีดังนั้นเวลาใครมันเป็นความเชื่อก็คือให้มัน1ให้ไอแห่งความแค้นเนี่ยมันหายไป2ในส่วนของร่างนั้นน่ะมันจะได้เหลือแต่โครงกระดูกนะและเอากระดูกขึ้นมาฝังเอากระดูกขึ้นมาเผานั่นน่ะ
มันไม่ฝังลืมหรอก เพราะมันจะมีพิธีล้างป่าช้าอยู่เรื่อยๆกรณีตรงนี้นี่แหละ เขาจึงนิยมฝังกันบางที่ฝังกันเดี๋ยวนะ ถ้าตายตามธรรมชาติสมัยก่อน ถ้าตายตามธรรมชาตินั้นสวดได้3 วัน 7 วันได้หมด แต่ถ้าตายโหงให้สวด1 คืนแล้วเอาไปฝังเลยมันเป็นความเชื่อของเขาเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันมีการตายแล้วฟื้นแต่สมัยนี้ไม่มีตายเลยเพราะฉะนั้นการที่ตายแล้วฟื้นเนี่ยเขาก็กลัวว่าไอเนี่ยตายไปในสภาพที่ไม่ดีตอนที่ตายนะแล้วถ้าฟื้นมามันจะยุ่งก็เลยจัดการว่าสวดแค่คืนเดียวแล้วก็ฝังเลยถ้าจะฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในโรงแล้วก็ตายต่อนี่คือเขาคิดแบบนั้นจริงๆนะเนี่ยโบราณก็เลยทำให้หลวงพี่มองว่าถ้าเป็นอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณโยมจะถามอะไรแบบเนี้ยไม่เป็นไรหลวงพี่ตอบให้ได้เดี๋ยวนะหมดแล้วหมดทุกสิ่งหลวงพี่ไม่ได้ก๊อปมาแล้วหมดแล้วก็หมดแล้วหมดจริงหมดเวลาแล้ว ลองช้ำยังปวดอยู่เลย อ้าวรับพรเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังก็ขอให้กิจการและการงานของทุกท่านนั้นที่กำลังทำกำลังสร้างขอจงมีลาภยศปัจจัยอำนาจที่ยั่งยืนและก็ขอให้บังเกิดพระนิพพานในชาติปัจจุบันกับทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิแล้วเจอกัน เนาะสัปดาห์หน้า The เฮียนทาง 104.5จะเริญพรท่านใดมีคำถามก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมท่านใดอยากจะเล่าเรื่องผีเดี๋ยวหลวงพี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวสามารถเปิดเข้าใหม่ได้นะคือโทรเข้ามือถือไงแล้วหลวงพี่ก็เปิดเอาแล้วเจอกันสาธุ
เปิดไปแล้วเนาะสาธุโอกาส